สนุนโดยแอปวันดีคอนเทนต์จริตไทยเพื่อคนไทยดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ยาแคปซูลขมิ้นชันอุ้ยอันบรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อสวัสดีครับตอนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงนะครับประเด็นที่ผมจะถกวันนี้คุณผู้ชมเห็นภาพกว้างเมื่อสักครู่นี้กับแขกรับเชิญของผมทั้งสองท่านก็พอจะจับทางได้นะฮะว่าผมจะถกเรื่องของการเมืองครับคุณผู้ชมการเมืองไทยครบทุกมิติแน่นอนเดี๋ยวจะไปแตะเรื่องของกัมพูชานิดนึงด้วยนะฮะเพราะที่นั่นก็มีความเคลื่อนไหวเล็กน้อยนะฮะคุณผู้ชมครับแต่เอาอย่างนี้การเมืองไทยประเด็นแรกก่อนแล้วนะครับแก้รัฐธรรมนูญมาแล้วนะฮะพรรคภูมิใจไทยบอกว่าเราเป็นพรรคแรกนะฮะที่เข้าไปยื่นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับเพราะฉะนั้นเรามีความจริงใจในการแก้ไขครับเราไม่ได้เตะถ่วงใดๆทั้งสิ้นนะฮะคุณผู้ชมส่วนเนื้อหาอะไรยังไงเดี๋ยวมาวิเคราะห์กันเพิ่มเติมนี่ฮะคุณอนุทินชาญวีรกูลในนามของพรรคภูมิใจไทยนะฮะไม่ใช่ในนามของรัฐบาลนะฮะในการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับนี่คือประเด็นแรกที่จะมาพูดคุยกันนะครับยังมีประเด็นเรื่องของเงินพรก.กู้เงินนะสุดท้ายเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวกู้เงินมานี่มาเยียวยาไม่ใช่เหรอแต่ทำไมมาโปะนะฮะในส่วนที่มันควรจะเป็นงบประจำล่ะมีการตั้งงบไม่พอแล้วเอาเงินตรงนี้ไปโปะเหรอคุณไหมสิริกัญญาก็ตั้งคำถามขึ้นมานะฮะคุณผู้ชมครับก็ต้องมีการถกกันไปว่าตกลงทำได้ไม่ได้อย่างไรนะครับอย่างนี้ฮะอีกประเด็นหนึ่งที่ผมคิดว่าเราสามารถที่จะพูดคุยกันได้นะครับอย่างสร้างสรรค์ก็คือมุมมองที่เกิดขึ้นของสังคมกับกรณีนะท่านคณะองคมนตรีที่ไปร่วมประชุมนะครับเพื่อที่จะติดตามเรื่องของภัยแล้งคุณผู้ชมครับนี่คือการประชุมกองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาตินะครับโดยคณะองคมนตรีทั้งหมด9ท่านนะฮะมาร่วมประชุมด้วยโดยมีทางด้านของคุณอนุทินชาญวีรกูลแน่นอนฮะท่านนายกรัฐมนตรีนะครับอยู่ที่การประชุมแห่งนี้ด้วยสังคมก็แตกออกเป็นหลายมุมมองกับกรณีที่เกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวจะมาวิเคราะห์กันเพิ่มเติมนะฮะส่วนอีกประเด็นหนึ่งที่ทำให้คุณสุชาติชมกลิ่นนะต้องออกมาบอกเลยว่ามึงรู้จักกูน้อยไปก็คือกรณีของการให้คะแนนนะการสำรวจนะครับว่าหน่วยงานของภาครัฐเนี่ยมีหน่วยงานไหนบ้างที่รับสินบนนะเป็นอันดับถูกต้องไหมครับก็เกี่ยวกับเรื่องของคอร์รัปชันนั่นแหละครับคุณผู้ชมครับปรากฏว่าท่านนายกรัฐมนตรีก็มีการตั้งแล้วนะครับตั้งคณะกรรมการเพื่อที่จะมาตรวจสอบไล่บี้นะพวกที่คอร์รัปชันนะหรือว่าพวกที่ติดสินบนต่างๆนะครับอันนี้เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ท่านนายกบอกนะครับว่าใครที่จะไปกล่าวหาว่าหน่วยงานไหนเนี่ยรับสินบนเนี่ยระวังนะเดี๋ยวหน่วยงานนั้นฟ้องคุณกลับนะครับตกลงมันเป็นยังไงเดี๋ยวมาติดตามกันนะครับและสุดท้ายเป็นติ่งน้อยนิดนึงแล้วกันนะครับไม่ใช่แขกรับเชิญติ่งนะแต่ว่าติ่งน้อยนิดนึงคือประเด็นของบอลโลกสุดท้ายเราจะได้ดูกันไหมลุ้นกันต่อไปนะครับไหนๆผมพูดถึงติ่งแล้วนะครับขออนุญาตแนะนำแขกรับเชิญที่เป็นสุภาพสตรีก่อนเลยนะครับ Ladies First นะฮะนักวิเคราะห์การเมืองและอินฟลูเอนเซอร์นะครับดร.มาริกาบุญมีตระกูลมหาสุขครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะแล้วต้องบอกว่าเป็นว่าที่ผู้สมัครผู้ว่ากทม.ใช่ค่ะชัวร์ใช่ไหมฮะชัวร์ค่ะโอเคเดี๋ยวจะมาขยายเพิ่มเติมนะครับชัวร์นะจะแจ้งคุณทินว่าป้ายเสร็จแล้วนะคะ ป้ายเสร็จแล้วด้วยป้ายเสร็จแล้วด้วยค่ะโอเคได้ไม่รู้อาจารย์ซิโร่ได้เจออย่างนะฮะได้เห็นป้ายหรือยังนะครับยังไม่นักวิชาการอิสระอีกท่านหนึงนะครับแล้วขนลุกแล้วครับ อาจารย์ซิโร่ครับเป็นบุญครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับว่าที่ผู้ว่าครับขอบพระคุณมาก ว่าที่ผู้ว่าที่ผู้สมัครชมเขาไปก่อนถ้าเป็นผู้ว่าเดี๋ยวจะชวนไปทำงานผมให้กำลังใจทุกคนนะครับเราเจอคุณเต้จะให้กำลังใจคุณเต้ทุกคนแต่ผมขออนุญาตไปที่ประเด็นแรกก่อนนะครับคุณผู้ชมครับอย่างที่ผมเรียนไปนะฮะก็น่าจะเป็นเรื่องที่เราสามารถพูดคุยกันอย่างสร้างสรรค์ได้นะครับก็กรณีของคณะองคมนตรีนะครับเข้าร่วมประชุมกองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติเพื่อที่จะเตรียมมือกับการรับมือภัยแล้งที่จะเกิดขึ้นในปี 2569 นี้นะครับซึ่งการประชุมครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคมที่ผ่านมาสังคมเนี่ยมีความคิดเห็นเรื่องนี้ออกมาหลากหลายมุมมองเอามุมแรกก่อนนะครับมุมแรกของพรรคประชาชนนะฮะอาจารย์และดร.มาริกามุมแรกของพรรคประชาชนบอกไงฮะคือไม่ควรที่จะห้อยหรือโหนฟ้าลงมาต่ำและก็มีการตั้งคำถามและวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลที่ปล่อยให้เกิดการทำงานที่ทับซ้อน
โดยหัวหน้าพรรคประชาชนคุณเท้งนี่นะครับแถลงเมื่อเช้าว่าตามรัฐธรรมนูญองคมนตรีมีหน้าที่ถวายคำปรึกษาต่อพระมหากษัตริย์ไม่ได้มีหน้าที่บัญชาการหรือให้แนวทางปฏิบัติราชการกับฝ่ายบริหารฟังเสียงครับแล้วก็ถามหลักการจริงๆเนี่ยการกระทำแบบนี้ของตัวนายกรัฐมนตรีเองเนี่ยอาจจะไม่มีความเหมาะสมผมเข้าใจดีนะครับก็เห็นว่าหลายๆส่วนก็มีการแสดงความคิดความเห็นว่าการประชุมในลักษณะนี้ที่มีองคมนตรีเข้าร่วมเนี่ยดำเนินการมาแล้วในหลายปีนะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยผมคิดว่าต้องถอยออกมาแล้วก็ถามหลักการให้ตรงกันก่อนนะครับผมคิดว่าคำถามเนี่ยควรจะต้องส่งตรงไปยังท่านนายกรัฐมนตรีจริงๆคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีเองเนี่ยนอกจากที่ไม่ควรจะห้อยหรือโหนนะครับฟ้ามาลงต่ำแล้วเนี่ยอีกหนึ่งกรณีเดียวเช่นเดียวกันก็คือพอดำรงตำแหน่งในฐานะนายกรัฐมนตรีแล้วเนี่ยก็ต้องใช้อำนาจของตัวเองทุกช่องทางนะครับในการพยายามดันฟ้าให้ขึ้นสูงนะเพราะนั้นถ้าเราจะคงระบอบการปกครองในประเทศนี้ให้สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยอยู่คู่กับสังคมไทยอย่างมั่นคงสถาพรเนี่ยการที่จะทำให้ตัวสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงกับการถูกวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องการดำเนินนโยบายสาธารณะซึ่งเป็นความรับผิดชอบของฝ่ายบริหารโดยตรงเนี่ยก็เป็นสิ่งที่นายกพึงกระทำจริงๆเนี่ยนี่คือมุมที่1มุมที่2นะครับฟังก่อนและเดี๋ยวจะถามแขกรับเชิญของเรานะครับอีกมุมหนึ่งมองว่าการประชุมครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับซึ่งทำมาก็หลายปีแล้วเกือบ10 ปีแล้วนะครับโดยเพจ Facebook กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็มีการโพสต์ภาพนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็มีการระบุว่าการประชุมบก.ปพช.ภัยแล้งเป็นวาระปกติมีตั้งแต่ปี 2560 เป็นต้นมานะครับแล้วก็มีภาพด้วยนะครับและก็เพิ่มเติมบอกว่าปีที่ผ่านมาก็คือ8 เมษายนปี 68นะฮะคณะองคมนตรีจำนวน8 ท่านก็เคยเข้าร่วมประชุมติดตามสถานการณ์น้ำในลักษณะเดียวกันอย่างนี้นะครับนี่ฮะแบบเปิดเผยด้วยนะครับเขาบอกส่วนท่านอนุทินชาญวีรกูลท่านนายกรัฐมนตรีออกมาตอบโต้คุณเท้งในเรื่องนี้ด้วยนะครับท่านนายกว่าอย่างไรฟังเสียงท่านครับไม่เคยใช้คำบอกว่าไม่อยากให้ท่านนายกใช้ดึงฟ้าลงมาต่ำเลยท่านนายกไม่เคยครับมีแต่คนพูดเท่านั้นมั้งนะครับพยายามอยู่เรื่อยอย่าไปสนใจในเรื่องของโวหารในเรื่องของเจตนารมณ์นะครับพี่น้องประชาชนเข้าใจดีว่าเขาทำเรื่องนี้เพื่ออะไรคือความเห็นทั้งหมดที่พูดมาก็ผิดหมดมันไม่ได้เป็นการประชุมมันไม่ได้เป็นการสั่งการมันไม่ได้เป็นการที่เป็นการก้าวก่ายการทำงานของแต่ละภาคส่วนคือแค่นี้ยังไม่รู้เลยว่าการบริหารประเทศทำยังไงแล้วแค่จะมาวิพากษ์วิจารณ์อันนี้มันแสดงให้เห็นถึงภูมิปัญญาแล้วก็วุฒิภาวะนะตอนนี้ท่านใช้คำบอกสั้นๆอีกมุมหนึ่งคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะได้เรียนถามแขกรับเชิญของผมนะครับเป็นมุมของอาจารย์ปานเทพภัวพงษ์พันธ์นะฮะอาจารย์โพสต์เพจของอาจารย์เขียนอย่างนี้ฮะสั้นๆแบบนี้ไม่ใช่เหตุการณ์ปกติที่องคมนตรี9 ท่านประชุมร่วมกับรัฐบาลเพื่อเตรียมแก้ปัญหาภัยแล้งให้กับประชาชน3 มุมทั้ง2 ท่านคิดอย่างไรอาจารย์ศิโรจน์ก่อนครับแหมผมก็ไม่อยากพูดเรื่องนี้เพราะเรื่องนี้พูดยากนะครับแล้วเป็นเรื่องที่ตอนนี้คนก็ทะเลาะกันเยอะผมว่าเอาหลักอย่างนี้ก่อนนะครับก็คือว่าตอนนี้เรารู้ว่าการประชุมเนี่ยไม่ได้เป็นครั้งแรกใช่ไหมครับเรารู้แล้วว่าพอมันมีคนเปิดประเด็นนี้ขึ้นมานะครับซึ่งผมคิดว่าณครั้งแรกที่คนเห็นภาพนี้นะครับผมคิดว่าเราส่วนใหญ่ไม่เคยเห็นภาพแบบนี้มาก่อนนะครับผมคิดว่าคนไทยส่วนใหญ่ไม่เคยเห็นดังนั้นเมื่อไม่เคยเห็นเนี่ยคนก็อาจจะคิดว่าเป็นการประชุมครั้งแรกนะครับแล้วเมื่อคิดว่าเป็นการประชุมครั้งแรกเนี่ยก็อาจจะมีปฏิกิริยาต่างๆนานาซึ่งไม่ผิดนะครับเพราะว่าคนส่วนใหญ่ไม่เคยเห็นภาพแบบนี้นะครับแต่ว่าโอเคเมื่อไม่เคยเห็นภาพแบบนี้ก็จะมีการตั้งข้อสังเกตไปต่างๆนานานะครับดังนั้นเมื่อตั้งข้อสังเกตไปต่างๆนานาอะไรที่คนคิดว่ามันเป็นครั้งแรกเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องปกติที่คนจะคนจะสงสัยว่าเกิดขึ้นมาได้อย่างไรนะครับทีนี้พอตอนนี้เราเห็นแล้วว่าเขามีการประชุมลักษณะนี้บ่อยครั้งแล้วเนี่ยนะครับเรื่องประชุมครั้งแรกก็เป็นอันตกไปนะครับเป็นเรื่องใหม่ว่าเมื่อมีการประชุมแบบนี้มาหลายครั้งอย่างน้อยตั้งแต่ปี 60 เนี่ยทำไมครั้งนี้ถึงมีการประชาสัมพันธ์ออกมาเยอะเป็นพิเศษนะครับผมว่าสำหรับผมมันอยู่ตรงเรื่องพวกนี้มากกว่านะครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็นข้อเท็จจริงว่ามีการประชุมบ่อยแต่เมื่อก่อนไม่เคยมีการประชาสัมพันธ์ภาพในลักษณะนี้ผมว่าต้องไปถามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับว่าทำไมถึงเอาภาพลักษณะนี้มาประชาสัมพันธ์กันแล้วทำให้เกิดความสับสนขึ้นมาในสังคมข้อที่1ข้อที่2คือผมคิดว่าคือผมฟังคำพูดคุณเท้งผมก็ไม่สบายใจผมฟังคำพูดที่คุณอนุทินตอบโต้คุณเท้งผมก็ไม่สบายใจนะผมรู้สึกว่าทั้งคู่เนี่ยนะครับเริ่มเอาเรื่องนี้ไปพาดพิงเป็นเรื่องสถาบันมากเกินไปนะครับคำพูดคุณเท้งที่บอกว่าคุณอนุทินไปห้อยไปโหนเนี่ยก็ถือว่าแรงคำพูดคุณอนุทินที่บอกว่าคุณเท้งเนี่ยนะครับ
อะไรนะเป็นคนแบบนั้นเป็นคนดึงสถาบันให้ต่ำก็ถือว่าแรงคือผมไม่อยากให้ทั้งคู่เนี่ยนะครับคุณจะคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องบทบาทองคมนตรีกับการประชุมแก้ปัญหาภัยแล้งก็ตามผมไม่อยากให้ทั้งคู่ลากไปเป็นเรื่องสถาบันนะผมว่าเอาหลักตรงนี้ก่อนนะครับว่าบทบาทองคมนตรีคืออะไรนะครับผมว่าบทบาทตามกฎหมายองคมนตรีคือเป็นที่ปรึกษาของพระเจ้าอยู่หัวดังนั้นในการเข้ามาร่วมกิจกรรมลักษณะนี้ก็ต้องมีความระมัดระวังนะครับคุณอนุทินเองก็รู้ว่าเรื่องนี้ก็ต้องระมัดระวังคุณอนุทินถึงย้ำว่าที่มาเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องการสั่งการไม่ได้เป็นเรื่องการก้าวไก่เพียงแต่ว่าต้องยอมรับว่าเมื่อภาพมันออกมาในลักษณะนี้ก็คือว่าคณะองคมนตรีท่านนั่งอยู่คือท่านนั่งสู่คนอื่นทั้งหมดนะเอาง่ายๆเพราะฉะนั้นคนเห็นภาพก็คือว่าท่านเป็นประธานโดยพฤตินัยเพราะฉะนั้นผมว่าวันนี้คุณอนุทินก็พูดดีว่าท่านไม่ได้มาสั่งการท่านไม่ได้มาก้าวไก่นะครับแต่ว่าองค์ประกอบอื่นๆเนี่ยถ้าคนไม่มีรายละเอียดเนี่ยเขาก็จะคิดอย่างนั้นได้เพราะว่านายกเองก็นั่งต่ำกว่าข้าราชการเองก็นั่งต่ำกว่าแล้วสภาพของแต่ละท่านก็คือเหมือนท่านนั่งหัวโต๊ะจริงๆนั้นคนไม่รู้เขาจะสงสัยเนี่ยผมคิดว่าไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ผมอยากจะย้ำตรงนี้ว่าอย่างประเด็นคุณปาเทพก็มีประเด็นน่าสนใจนะครับว่าตกลงจะมองเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติหรือไม่ปกตินะครับผมว่าการมาเนี่ยเป็นเรื่องปกติแต่การเอาภาพมาสื่อสารเนี่ยไม่ปกติต้องไปถามคนที่จงใจเอาภาพมาสื่อสารเนี่ยว่าเขามีความคาดหวังอย่างไรนะครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งอาจจะต้องเตือนกันนิดนึงนะครับว่าตอนนี้ก็มีการบอกองคมนตรีมาทำเรื่องภัยแล้งนะครับแล้วก็มาแบบนี้เป็นเรื่องที่ทำมานานซึ่งเป็นเรื่องดีนะครับเรื่องปัญหาภัยแล้งเป็นเรื่องใหญ่ที่ต้องช่วยกันแต่ต้องระมัดระวังนะครับว่าอย่าให้คนตีความว่าประเทศเรามีปัญหาภัยแล้งบ่อยองคมนตรีมาให้คำปรึกษา10 ปีทำไมปัญหาภัยแล้งยังแก้ไม่จบผมถึงบอกครับว่าเรื่องอย่างนี้เนี่ยไม่ต้องเอามาโพธนาเป็นสื่อไม่ต้องเอามาออกสื่อเลยเพราะว่าปัญหาภัยแล้งเนี่ยมันแก้ไม่จบแต่ความคาดหวังคนไทยเนี่ยเมื่อองคมนตรีมาเนี่ยเรื่องมันต้องจบแต่เมื่อมันเป็นข้อเท็จจริงที่นายกก็บอกเองปภบอกเองว่าคณะองคมนตรีท่านมาอย่างนี้จะ10 ปีแล้วปัญหาภัยแล้งยังไม่จบผมก็กลัวเดี๋ยวคนจะไปวิจารณ์ใช่ไหมครับว่าทำไมมาตั้งนานผ่านปัญหาภัยแล้งไม่จบดังนั้นประเด็นของผมอยู่ตรงนี้คือว่าท่านจะมาเนี่ยไม่มีปัญหาสำหรับผมแต่ไม่ควรจะมีการเอาเรื่องอย่างเงี้ยมาโชว์กันอย่างประเจิดประเจ้อได้ครับมุมมองอาจารย์ศิโรจน์ดร.มาริกาคิดไงก่อนอื่นทุกฝ่ายต้องตั้งหลักก่อนแล้วก็จะต้องแฟร์กับองคมนตรีแล้วก็สถาบันพระมหากษัตริย์ก่อนนอกจากนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลและทุกฝ่ายจะมีหน้าที่รับผิดชอบแล้วเนี่ยในการบริหารอำนาจรัฐาธิปัตย์แต่ขณะเดียวกันพระมหากษัตริย์และสถาบันก็มีพระราชกรณียกิจและมีภาระหน้าที่เกี่ยวกับพระสงฆ์นิกรของพระองค์ท่านเช่นเดียวกันและขณะเดียวกันถ้าหากว่าคณะที่ปรึกษาของพระมหากษัตริย์เนี่ยจะต้องทำการบ้านทำข้อมูลเพื่อถวายรายงานถวายการให้คำปรึกษาขณะเดียวกันคุณคิดว่าข้อที่1คณะองคมนตรีเหล่านั้นจะหาข้อมูลจาก ChatGPT Gemini หรือว่าคณะองคมนตรีเหล่านั้นจะหาข้อมูลจากการสังเกตการประชุมจากแฟกต์จากข้อเท็จจริงซึ่งมันมีทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับการที่จะต้องบริหารจัดการต่อปีว่าคุณทำอะไรอย่างไรเมื่อไหร่อย่างไรไปแล้วบ้างอันนี้ข้อที่1แฟร์อันที่2ก็คือว่ากรณีที่องคมนตรีไปสังเกตการและจัดที่นั่งในลักษณะที่ออกภาพออกมานั่นเป็นการให้เกียรติต่างหากล่ะนั่นคือที่ปรึกษาของพระมหากษัตริย์คุณจะให้นั่งหัวชนกันหรือไงข้อที่1ข้อที่2ปกติในสภาผู้แทนราษฎรที่คุณเท้งประชุมอยู่จะมีคณะนักศึกษามหาวิทยาลัยนั่นนี่เข้าไปสังเกตการประชุมของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรขอโทษนะคะห้องโถงใหญ่ๆคณะนักศึกษาเหล่านั้นก็นั่งอยู่บนหัวของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเช่นกันเพราะเขาจะต้องอยู่บนโถงใหญ่และสมาชิกสภาอยู่ข้างล่างดังนั้นเขาอยู่สูงกว่าเช่นเดียวกันนั่นคือนักศึกษานะครับประชาชนคณะใดคณะหนึ่งประสานงานผ่านเลขาสภาไปสังเกตการประชุมของสภาผู้แทนราษฎรได้ต่อไปในเรื่องเกี่ยวกับภารกิจเรื่องนี้ปภเนี่ยมันเป็นกรมใหญ่และจะเป็นกรมที่จะต้องร่วมมือร่วมใจกับทางภาคประชาชนหลายฝ่ายมากๆเลยปภมีทุกจังหวัด77จังหวัดแม้กระทั่งปภก็มีในกรุงเทพมหานครเช่นกันปภอยู่ภายใต้สังกัดกระทรวงมหาดไทยเมื่อก่อนเป็นสำนักยกระดับขึ้นมาเป็นกรมเธอรู้ไหมว่าทุกครั้งที่ปภเกิดภัยพิบัติไม่ว่าจะเป็นสึนามิไฟแล้งฝนท่วมไฟแล้งต่างๆวาระภัยแล้งเป็นวาระหนึ่งที่มีประจำทุกปีแต่ขณะเดียวกันนอกจากวาระภัยแล้งมันจะปีวาระที่นายกรัฐมนตรีหรือว่ารัฐมนตรีมหาดไทยซึ่งเป็นประธานในการกำหนดวาระจะต้องประกาศหรือพูดในที่ประชุมเช่นเดียวกันวาระต่างๆเหล่านั้นไม่ได้ถูกนำเสนอออกมาเป็นข่าวหรือเกิดประเด็นดราม่ามันไม่ใช่แค่เรื่องภัยแล้งแต่มันคือการจัดการทั้งหมดในเรื่องเกี่ยวกับการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยป้องกันคือการป้องกันแต่บรรเทาคืออะไรบรรเทาคือเรื่องของพระเจ้าอยู่หัวด้วยแล้วนะเพราะอะไรเพราะการบรรเทาคือเรื่องมันเกิดแล้วจึงไปบรรเทาคุณรู้ไหมทุกวันนี้สถาบันกษัตริย์เนี่ยนะคะมีมูลนิธิราชประชา
มูลนิธิราชประชาเนี่ยคือถุงยังชีพทุกถุงประมาณ 8 ล้านถุงแล้วที่ส่งไปถึงมือราษฎรไม่ต่ำกว่า 5 ล้านถุงในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา ครับ และเป็นถุงที่ไวเสมออยู่ได้ 1 เดือน เวลามีภัยพิบัติ ครับ ดังนั้นเนี่ยแปลว่าปภเนี่ยถ้าเกิดคุณเป็นผู้อำนวยการปภคุณเป็นอธิบดีหรือกรมกอง สมมุติว่ามีเกิดปัญหาที่ต้องบรรเทา ถ้าเป็นคุณทินจะประสานเอาถุงยังชีพที่ไหนเร็วที่สุด ถ้าเป็นถุงยังชีพของราชการร้านรวงเอกชน คุณต้องไปจัดตั้งงบประมาณ ภายใน 3 เดือนถุงยังชีพไปถึงหรือยัง แต่ถุงยังชีพพระเจ้าอยู่หัวไปก่อนเร็วก่อน เร็วกว่าไวกว่า ดังนั้นใครจะเป็นคนประเมินยุทธศาสตร์เหล่านี้ ว่าเมื่อเกิดภัยพิบัติ และบรรเทาสาธารณภัยที่ไหน ครับ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ประสานถุงยังชีพจากมูลนิธิราชประชาเสมอดังนั้นดิฉันจึงมองว่าเราต้องแฟร์ต่อคณะที่ปรึกษาของพระเจ้าอยู่หัว ครับ เราต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันในการร่วมงาน ขณะเดียวกันในเรื่องเกี่ยวกับการป้องกันภัย หรือเวลาเกิดภัย อย่างเช่นภัยพิบัติน้ำท่วม พวกคุณเท้งเนี่ยไปเดินลอยคออยู่ที่นะคะจังหวัดสงขลาอำเภอหาดใหญ่ ถามว่านั่นเนี่ยเป็นการมีส่วนร่วมถูกต้องใช่ไหมทั้งที่คุณยังไม่ได้แจกถุงยังชีพแม้แต่ถุงหนึ่งเลยอ่ะคุณยังมีสิทธิ์เลยมีบทบาทเลย ในการที่จะรับการประสานงานจากปภ ครับ แต่ขณะเดียวกันทำไมคณะของสถาบันกษัตริย์ จึงไม่สามารถในการนิกะสังเกตการรับรู้ข้อมูลข่าวสารให้ทันท่วงที เพื่อช่วยราษฎร ช่วยพระสงฆ์นิกรของพระองค์ท่านเล่า และขณะเดียวกันมันมีเหตุผลอะไร ที่พระเจ้าอยู่หัว ไม่จำเป็นเลยที่จะต้องรู้ข้อมูลข้อเท็จจริง ที่มันเป็นแฟกต์จากหน่วยงานราชการอะไร ขณะเดียวกัน ดิฉันย้อนไปเมื่อสมัยรัชกาลที่ ครับ 9 ไม่เคยมีดราม่าเรื่องพวกนี้ ครับ เพราะสมัยนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นใด ๆ กรมสถิติเองก็ดี ศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติเองก็ดี พระเจ้าอยู่หัวสมัยรัชกาลที่ 9 เนี่ยนะทุกเดือนทุก 3 เดือน อธิบดีกรมกองเหล่านี้ ทุกคนจะรู้ดีแม้กระทั่งกรมชลประทาน จะได้มีการถวายรายงานเสมอๆเพื่อให้คำปรึกษาพระมหากษัตริย์ ครับ เพราะพระองค์ท่านจะอัจฉริยะและสามารถวางแผนบทบาทว่า เมื่อราชการทำไปส่วนหนึ่งขณะเดียวกันพระองค์ท่านสามารถทำส่วนใด ฮะ นั่นต่างหากจะเป็นการสามารถสร้างองค์คพยพสามัคคีร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันเนี่ยอย่างเป็นระบบ และก็สร้างแสนยนภาพของการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างทันท่วงที อ่ะก็อย่างที่บอกนะว่ามันเป็นประเด็นที่ผมเชื่อว่าเราสามารถที่จะพูดคุยกันได้ทำความเข้าใจได้นะครับต่างมุมมองแล้วก็ไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกในประเด็นนี้นะครับคุณผู้ชมครับแต่อยากให้เห็นถึงแก่นแท้ว่า ค่ะ ตกลงมันเป็นยังไงนะครับอันนี้ผ่านแขกรับเชิญของเรานะครับคุณผู้ชม แต่มีอีกท่านหนึ่งไม่รอช้านะฮะออกมาแล้วนะหลังจากที่เงียบหายไปพักใหญ่ๆนะครับก็คือคุณศรีสุวรรณจันยา ตกใจนึกว่าจะบอกคุณชูวิทย์ คุณศรีสุวรรณจันยานะฮะผู้นำองค์กรรักชาติรักแผ่นดิน เข้ายื่นคำร้องต่อกกตครับและนายทะเบียนพรรคการเมืองนะครับนี่ภาพนี้นะฮะพี่ศรีนี่นะครับเพื่อขอให้สืบสวนและไต่สวนเอาผิดพรรคประชาชน โดยคุณศรีสุวรรณมองว่าอาจเข้าข่ายการกระทำนะเป็นปฏิบัติต่อการปกครองและเซาะกร่อนสถาบันครับ ยืนยันบทบาทองคมนตรีสามารถถวายคำแนะนำรัฐบาลได้ตามปกติ และหากพบว่าเป็นการฝ่าฝืนหรือเข้าข่ายความผิด ให้เสนอเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญ เพื่อพิจารณาพิพากษายุบพรรคครับ คุณศรีสุวรรณจันยามานะฮะในประเด็นนี้คุณผู้ชมครับ เอาละผมขออนุญาตพักสักครู่สั้นๆ นิดเดียวนะฮะเดี๋ยวช่วงต่อไปอันนี้ต้องอาจารย์ศิโรจน์นะฮะและดร.มาริกาวิเคราะห์อย่างถึงพริกถึงขิงเกี่ยวกับเรื่องของแก้ไขรัฐธรรมนูญหน่อยนะครับ ครับ ทางด้านของพรรคภูมิใจไทยบอกเราไม่ได้เตะถ่วงนะ ครับ เราไม่ได้เตะถ่วงเราทำตามเจตจำนงที่มีการลงประชามติก่อนหน้านี้นะครับวันนี้ไงเรายื่นแก้ไขรัฐธรรมนูญ สภาชุดที่แล้วมีร่างอยู่แล้วครับคอรมอถ้าอยากเร็วรับร่างของที่สภาชุดที่แล้วโหวตไว้ได้ครับ เดี๋ยวพักสักครู่ ช่วงหน้ากลับมาวิเคราะห์ต่อนะครับสักครู่เดียวครับ กลับมากันต่อนะครับคุณผู้ชมครับยังอยู่กับดร.มาริกาและอาจารย์ศิโรจน์นะครับอาจารย์ศิโรจน์เข้าประเด็นนี้เลยกันนะค ครั รับบ เมื่อวานนี้ครับพักภูมิใจไทยเขาบอกว่าเป็นพักแรกนะที่เดินทางไปยื่นร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญต่อประธานสภาก็คือคุณโสพลสารัมโดยมีคุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพักพร้อมด้วยสสของพักเข้าร่วมนะครับคุณอนุทินบอกว่านี่เป็นการตอกย้ำความตั้งใจจริง ไม่ได้เตะทวงใดๆหรือไม่ได้ฟังเสียงประชาชนตามที่ถูกกล่าวหานะครับเดินหน้าตามผลประชามติ 21 ล้านเสียงที่อยากเห็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญฟังเสียงคุณอนุทินหน่อยครับ บรรจุการที่เราได้มา
ยื่นร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็เป็นไปตามเจตนารมณ์ของพรรคภูมิใจไทย ที่เรามุ่งเน้นในเรื่องของการรับฟังเสียงและความต้องการของพี่น้องประชาชน ซึ่งในกรณีที่เกี่ยวกับเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญสืบเนื่องมาจากผลของประชามติที่ได้ให้พี่น้องประชาชนได้ลงคะแนน แล้วก็มีผลมาค่อนข้างเอกฉันท์ว่าพี่น้องประชาชนมีความประสงค์ที่จะให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญในบางมาตรา เพราะฉะนั้นพรรคภูมิใจไทยจึงตอบสนองความต้องการของพี่น้องประชาชน ความที่เราเป็นพรรคของพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับวันนี้ก็ได้ดำเนินการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นพรรคแรกที่ได้ยื่นร่างรัฐธรรมนูญฉบับแก้ไข สู่กระบวนการพิจารณาของรัฐสภาต่อท่านประธานรัฐสภาในวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านได้รับทราบถึงเจตนารมณ์และความตั้งใจของพรรคภูมิใจไทยด้วยนะครับตามที่มีคนกล่าวหาว่าเราไม่ฟังเสียงประชาชนไม่มีความจริงใจในการแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญเพื่อให้มีความเป็นประชาธิปไตยให้เพิ่มมากขึ้นวันนี้เราได้แสดงท่าทีอย่างชัดเจนนะครับว่าไม่ได้เป็นไปตามข้อกล่าวหาใดๆและที่มาที่นี่ก็มาเพราะพี่น้องประชาชนบอกให้มาไม่ใช่มาเพราะว่ามาบิดเบือนในเรื่องข้อกล่าวหาที่มีคนพยายามกล่าวหาว่าพรรคภูมิใจไทยไม่ตั้งใจหรือไม่มีความจริงใจในการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะวันนี้ก็คงเป็นสิ่งที่พิสูจน์ให้ได้เห็นว่าเราก็เป็นพรรคแรกที่มาครับขอบคุณครับ อาจารย์ศิโรจน์ ครับ ดร.มาริกายืนยันด้วยนะฮะทางด้านของพรรคภูมิใจไทยบอกว่าจะไม่แตะหมวด 1 และหมวด 2 แน่นอนก็คือบททั่วไปและหมวดพระมหากษัตริย์ เอาอย่างนี้อันนี้คือเขาทำตามเจตนารมณ์แล้วของประชามตินะ21 ล้านเสียง ครับ เขาไม่ได้เตะถ่วงนะอาจารย์มองเรื่องนี้ ก็ดีแล้วนี่ครับ อ่าฮะ คือผมว่าการที่พรรคการเมืองเคารพประชามติประชาชนเป็นเรื่องดีอยู่แล้ว อ่าฮะ อะไรที่พรรคการเมืองท อ่ะ ำฟังเสียงประชาชนเป็นเรื่องดี ครับ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องคุยนะครับ คือถ้าเราเป็นสังคมซึ่งประชาชนจะต้องมาปลื้มเวลาพรรคการเมืองเคารพประชามติเนี่ยผมว่าแปลก แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่ประชามติอยากให้มีการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยพรรคการเมืองฟังเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีและมันควรจะเป็นค่า default ของประเทศอยู่แล้วไงครับว่าในการเลือกตั้งวันที่8เนี่ยประชาชนแสดงประชามติว่าอยากมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ 21 ล้านเสียง โดยที่มันแทบไม่มีการแคมเปญอะไรเลยด้วยมันออร์แกนิกมากเพราะฉะนั้นผมว่าอยากจะตั้งคำถามด้วยซ้ำไปว่ามันช้าขนาดนี้มันผิดปกติไหมเราเลือกตั้งไปตั้งแต่วันที่8ใช่ไหมกระบวนการทั้งหมดเนี่ยมันเร็วกว่านี้ได้ไหมนะครับหรืออย่าลืมว่าก่อนหน้านี้สภาชุดที่แล้วนะครับก็มีการพิจารณาร่างแก้ไขมันไปแล้วนะครับซึ่งถ้าคุณอนุทินนะครับในฐานะที่เป็นรัฐบาลเนี่ยเอาร่างซึ่งสภาชุดที่แล้วเนี่ยนะครับ ครับ พิจารณารับลูกต่อเนี่ยการแก้เดินหน้าต่อได้ทันทีเหมือนกันเพราะฉะนั้นผมไม่อยากให้มานั่งเถียงกันประเภทใครเป็นคนทำเป็นคนแรกเพราะว่ากฎหมายทุกฉบับในโลกสิ่งที่คุณอนุทินเสนอเป็นร่างหนึ่งนะครับไม่ใช่เป็นพรรคเดียวที่ทำเรื่องนี้นะครับเป็นร่างหนึ่งเหมือนกับกฎหมายอื่นๆเช่นอาจจะเป็นกฎหมายลาคลอดนะครับกฎหมายอำนวยความสะดวกในการปฏิบัติธุรกิจนะครับกฎหมายการค้าออนไลน์ซึ่งมันต้องมีพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งเสนอเป็นพรรคแรกเสมอดังนั้นการเสนอเป็นพรรคแรกสำหรับผมไม่ใช่ประเด็นและประเด็นสำคัญอยู่ที่เนื้อหาสาระนะครับว่าวันนี้เวลาเราพูดถึงการจัดทำประชามติรัฐธรรมนูญเนี่ยมันมีอยู่2ข้อที่มันเป็นจิตวิญญาณที่สำคัญ ข้อที่1คือประชาชนไม่อยากได้รัฐธรรมนูญฉบับ 60 ต่อไปเขาถึงลงประชามติอยากทำร่างใหม่นะครับ2นะครับการจัดทำประชามติที่จะเคารพเสียงของประชาชนซึ่งอยากเห็นร่างใหม่เนี่ยแปลว่าต้องเร่งทำให้ชัดเร่งทำให้เร็วเพราะว่ายิ่งทำช้าก็แปลว่ารัฐธรรมนูญ60ซึ่งประชาชนไม่อยากได้ผ่านประชามติเนี่ยก็จะถูกต่ออายุไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นข้อ3ที่จำเป็นต้องคุยกันต่อไปก็คือว่าในการจัดทำประชามติรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยหลักการสำคัญนะครับมากกว่าการเสนอร่างก่อนคือว่าเราจะให้ประชาชนเนี่ยเป็นคนที่เขียนรัฐธรรมนูญได้มากสุดได้แค่ไหนอันนี้ตั้งหากคือหัวใจไม่ใช่อยู่ที่ว่าแข่งกันว่าใครเป็นคนเสนอร่างเป็นคนแรกนะครับผมคิดว่าสังคมไม่ได้มาเถียงกันเหมือนเด็กแข่งกันว่าใครกินไก่ทอดได้ก่อนเพื่อนนะครับแต่สาระสำคัญคือในร่างของแต่ละพรรคนะครับซึ่งก็ต้องขอบคุณที่ภูมิใจไทยเสนอเป็นพรรคแรกนะครับหลังจากนี้เพื่อไทยพรรคประชาชนเขาก็เตรียมของเขาอยู่แล้วนะครับหรือประชาธิปัตย์เองจะเอายังไงก็ต้องคุยกันแต่ว่าร่างเนี่ยนะครับในที่สุดมันต้องวางอยู่บนหลักการที่ชัดว่าประชาชนเนี่ยจะเป็นคนกำหนดรัฐธรรมนูญของตัวเองได้ไหมเพราะว่าที่ผ่านมาประเทศเราวิธีได้มาซึ่งมันมี3แบบที่1นะครับคือทหารยึดอำนาจแล้วเขียนนะครับอย่างที่เรามีรัฐธรรมนูญ60นะครับทหารยึดอำนาจพลเอกประยุทธ์ยึดอำนาจแล้วก็ตั้งคุณมีชัยขึ้นมาเขียนเราก็เห็นว่า
รัฐธรรมนูญซึ่งอ้างว่าปราบโกงกลายเป็นรัฐธรรมนูญที่ทำให้ประเทศเต็มไปด้วยการโกงมากที่สุด โอเค กกรบอกว่ามีการโกงนะครับสองอีกแบบหนึ่งก็คือนักการเมืองเป็นคนเขียน โอเค นะครับนั่นคือนักการเมืองเนี่ยตั้งคนมาเขียนรัฐธรรมนูญ ซึ่งก็มีปัญหาไปอีกแบบเพราะว่าเมื่อนักการเมืองเป็นคนเขียน นักการเมืองก็เขียนเอื้อประโยชน์นักการเมือง แล้วแบบที่3นะครับซึ่งประเทศเราเคยใช้ในปี 40 เต็มๆแล้วก็ใช้ในปี 50 ครึ่งหนึ่งก็คือว่าให้ประชาชนเนี่ยไปเลือกตั้งคนมาเขียนรัฐธรรมนูญ ผมคิดว่าณวันนี้สิ่งที่ประชาชนอยากเห็นคือรัฐธรรมนูญไม่ใช่เขียนโดยทหาร ไม่ใช่เขียนโดยนักการเมืองแต่ต้องให้ประชาชนเป็นคนเลือกคนไปเขียน ซึ่งสูตรภูมิใจไทยเนี่ยไม่ใช่ สูตรภูมิใจไทยคือให้นักการเมืองไปเลือกคนมาเขียน เพราะฉะนั้นสาระสำคัญไม่ใช่อยู่ที่การคุยว่าเราเสนอร่างเป็นคนแรกแต่สาระสำคัญคือขณะที่สังคมอยากให้ประชาชนเป็นคนเลือกคนไปเขียนรัฐธรรมนูญ นี่กลับกลายเป็นว่าให้นักการเมืองเลือก ให้นักการเมือง โอเค และสวย้ำว่าและสวสีน้ำเงิน เป็นคนเลือกคนเขียนรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นคุณก็จะได้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่คนเขียนคือคนที่คุณศักดิ์สยามเลือก ได้ครับ คุณธรรมนัสเลือกนะครับคุณเท้งเลือกนะครับคุณพิพัฒน์เลือกนะครับคุณ แต่เขาเป็นตัวแทน เลือก เขาเป็นตัวแทนของประชาชนไงเพราะเขาถูกเลือก แต่เราไม่ได้เลือกเขาให้เขาไปเขียนกติกาประ โอ เท เค ศ อย่างนี้เดี๋ยว เราเลือกเขาไปเอากฎหมาย เดี๋ยวผมขอฟังดร.มาริกา ครั เพิ่ บ มเติมก่อนที่เราจะขยายเพิ่มเติมประเด็นนี้ดร.มาริกามองไงฮะ จริง ๆ แล้วเนี่ยดิฉันคิดว่าหัวข้อของรายการเนี่ยรวบตึงอำนาจแผ่บารมี plus เนี่ยอันเนี้ยชัดที่สุดแล้วค่ะ โอ้ ค่ะ อย่างนี้เลย แผ่บารมี plus ชัดมาก ฮะ กรณีนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นร่างของผู้ใดแน่นอนว่าบุคคลผู้ซึ่งมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอยู่ในมืออแล้วมีกำลังที่มากกว่า ย่อมเสนอร่างของตนเอง เพื่อที่จะเอาบรรจุในนั้นอยู่แล้ว แต่กลไกสำคัญที่สุดที่ทุกฝ่ายนะคะไม่ต้องเถียงกัน นั่นก็คือว่าประชามติจากประชาชนเพื่อให้ได้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ และขณะเดียวกัน กลไกของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยมันมี process ของมัน และมีไทม์ไลน์ต่างๆ ทั้งหมดนี้ไม่ว่าจะเป็นร่างใดก็ตามแต่ แม้จะเป็นร่างนี้ที่บรรจุไป สิ่งที่สำคัญที่สุดคือขั้นตอนกรรมาธิการ เพราะตอนกรรมาธิการเนี่ยมันจะมีทั้งสสฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลและทุกฝ่ายที่จะถูกร่วมอยู่ในนั้น คุณจะไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธได้เลย หรือจะมาเถียงกันได้เลย เพราะทุกคนจะถูกดีเฟนต์ในนั้น ไม่ว่าจะเป็นตัวที่เป็นร่างนี้ หรือถ้าเกิดว่าบรรดาพวกที่เป็นฝ่ายค้าน มีร่างของตนเองที่ค้างไว้อยู่ในสภา คุณก็ไปดึง เอามา ร่างนั้นนะคะหรือไม่ดึงทั้งล่างก็ต้องดึงในส่วนที่ตัวเองมีอ g e n d a เอาเข้าไปในขั้นตอนของกรรมาธิการ แล้วหลังจากนั้นในช่วงกรรมาธิการก็จะเป็นช่วงของถกเถียงถาม จนกระทั่งได้รูปแบบที่ชัดเจน ตกผลึกออกมา แล้วก็จะต้องเอาไปโหวตนะคะในสมาชิกสภาแล้วก็รัฐสภา จึงจะเป็นกลไกสุดท้าย และหลังจากนั้นปุ๊บพอได้ร่างฉบับนั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กลไกนั้นเมื่อสแตมป์ผ่านทางสภานะคะถือว่าเป็นสภานิติบัญญัติแล้วเนี่ยจึงจะเป็นการเอาร่างพวกนี้เนี่ยเข้าสู่กลไกอื่น ซึ่งรองรับอยู่ไม่ว่าจะเป็นเอาไปให้ประชาชนทำประชามติอีกรอบหนึ่งว่าคุณเห็นด้วยกับร่างที่ออกมานี้ไหมซึ่งทั้งหมดนั้นก็ต้องผ่านหูผ่านตาประชาชนอยู่ดี ดังนั้นดิฉันคิดว่ากลไกเนี้ยมันเป็นกลไกที่ต่างฝ่ายต่างทำหน้าที่และทำงาน การชิงไหวชิงพริบทางด้านการเมืองดิฉันว่ามันเป็นเรื่องปกติมากๆ ก่อนหน้านี้ฝ่ายค้านชุดปัจจุบันที่เอาร่างไปรีบเสนอไว้ เขาก็ชิงไหวชิงพริบก่อนการยุบสภาเช่นเดียวกัน ขณะเดียวกันพอรัฐบาลชุดนี้ร่างได้ร่างเสร็จ ปรากฏชิงไหวชิงพริบในการที่จะบอกว่าฉันน่ะทำเสร็จก่อนเว้ยเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นรูปแบบปกติดิฉันไม่สงสัยตรงนี้ดิฉันเนี่ยจับตามองตรงขั้นตอนกรรมาธิการมากกว่าว่าหมวด 1 หมวด 2 จะถูกใครดึงมาไหมแล้วก็ประเด็นความขัดแย้งทางสังคมอ่ะจะมีใครหยิบขึ้นมาหรือเปล่า แล้วมันจะล่าช้าตรงขั้นตอนกรรมาธิการนั่นแหละ ตรงนั้นมากกว่าที่คุณดร.มาริกามองว่าน่าจะ ค่ะ น่าจะเป็นไฮไลท์สาระ ค่ะ สำคัญของตรงนี้นะครับ อย่างนี้นะฮะยื่นเรื่องที่สภาก็เรื่องหนึ่งละ ครับ แต่จริง ๆ เรื่องนอกสภาเนี่ยฮะเขาบอกว่าแซ่บกว่าเยอะเลยนะครับ อย่างนี้ครับ แซ่ คุ บ ณ ครับ ผู้ชมหมออ๋องปฏิพัฒน์ อ๋อ สันติประภา นะครับซึ่งเป็นอดีตสสพิษณุโลกพรรคก้าวไกล และท่านเป็นอดีตรองประธานสภานะครับโพสต์ข้อความผ่าน Facebook นะครับไปดูหน่อยฮะเขียนอย่างนี้ครับ ผมดูข้อเสนอร่างรัฐธรรมนูญของรัฐบาลแล้ว อยากบอกว่าไม่ต้องเสียเวลา แต่งตั้งเนวินและครอบครัวมาเขียนเลยก็ได้ครับ โอ้โหแรงฮะปรากฏว่ามีชาวเน็ตสวนกลับในโพสต์ของหมออ๋องเลยนะครับ แล้วเขียนว่าไงครับเขียนบอกว่า ร่างพรรคประชาชนผมคิดเหมือนกันว่า ให้ธนาธรเขียนมาเองกันเลยก็ได้ปั๊บเขาก็ตอบกลับมาหมออ๋องตอบกลับด้วยนะครับ เคยอ่านยังนะครับ เอาละครับคุณผู้ชม เดือดฮะงานนี้พรรคภูมิใจไทยก็ไม่ยอมเงียบนะครับ ฝั่งของคุณพาราดอนปริศนานันทกุลก็คือคุณแบทรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
เจอนักข่าวจี้ถามเรื่องโพสต์ของหมออ๋องนี่แหละครับ แกก็ยิ้มหวานๆกลางสายฝน ถามนักข่าวแบบนิ่มๆแต่เจ็บจี๊ดนะฮะถามว่าอะไรพักสักครู่ ช่วงหน้ากลับมาวิเคราะห์ต่อเพิ่มเติมในประเด็นนี้ครับสักครู่เดียวครับ หล่อให้ยายอีกแล้ว สนับสนุนโดย ยาท่าน้ำขาวหารคู่ 49 บาท ฝาสีฟ้า มีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลต เครื่องปรับอากาศ Star Air ร้อนแค่ไหนก็เอาอยู่ กลับมาต่อนะครับคุณผู้ชมถกไม่เถียงยังอยู่กับอาจารย์สิโรจน์นะครับแล้วก็ดรมาริกานะครับอันนี้มาต่อกันประเด็นที่นักข่าวไปถามคุณแบทพาราดอนปริศนานันทกุลนะครับรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกับกรณีที่หมออ๋องโพสต์ทวนกันสั้นๆนะครับที่หมออ๋องบอกว่าดูข้อเสนอร่างรัฐธรรมนูญของรัฐบาลแล้วบอกว่าอย่าเสียเวลาเลยแต่งตั้งเนวินและครอบครัวมาเขียนเองเลยก็ได้นะครับคุณผู้ชมพอไปถามประเด็นนี้กับคุณแบทนะฮะคุณแบทเดินผ่ากลางสายฝนมานะครับแล้วก็พอนักข่าวถามอย่างนี้คุณแบทเขาถามกลับนักข่าวแบบเจ็บๆจี๊ดๆหน้านิ่งๆยิ้มถามว่าหมออ๋องเป็นใครอะครับไอ้จ๊ะมาแบบนี้เสร็จปุ๊บนักข่าวบอกอ๋อหมออ๋องก็อดีตรองประธานสภาคนที่1ไงครับแกก็ร้องอ๋อครับอีกนิดนึงคิดในใจ คิดในใจ หมออ๋องไปดวดไปดวดไอ้กระป๋องเบียร์อย่างที่ถนัดดีกว่าไหม อุ้ยอย่างนั้นเลยเหรอคนคิดในใจไง อ๋อ คนคิดในใจเอาพูดตรงๆคือการที่หมออ๋องจะฟาดขนาดนั้น แล้วรัฐมนตรีแบทจะฟาดกลับมาประมาณนั้นดิฉันว่าถ้าเกิดจะเอาโมเดลนี้นะ2 คนเนี่ยใส่นวมแล้วก็ขึ้นชกกันเลยดีกว่า อย่างนั้นเลยเหรอฮะ ใช่ อันนี้เผื่อคนดูบางท่านอาจจะไม่เข้าใจทำไมหมออ๋องถึงโพสต์อย่างนั้นอ่ะให้คุณเนวินกับครอบครัว เขาเข้าใจ ไปขียนองก็ได้ ว่าโมเดลเขายังไม่ทันอ่านเลย ว่าร่างเนี้ยนะมันเขียนว่าอย่างไรและเป็นแบบไหน แต่โอเคเขาเข้าใจว่าเป็นร่างที่ไม่ตรงสเปคกับที่พวกตัวเองเคยร่าง แล้วมันขัดกับรัฐธรรมนูญหรือไม่ แล้วมันขัดใจประชาชนหรือไม่ แล้วร่างนั้นเนี่ยซุกไว้ในสภาแล้วไงมันไม่ใช่ร่างของตนเองไงเพราะฉะนั้นก็เลยนะอยากจะฟาดนะคะอยากจะอะไรต่างดิฉันคิดว่ามันหมดเวลาหมออ๋องไปแล้วนะคะและขณะเดียวกันเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่กลไกสภาแล้วก็กลไกสภาก็คือตัวเองอ่ะก็มีตัวแทนเนี่ยซึ่งไม่ใช่คุณเนี่ยอยู่ในนั้นอยู่แล้วแล้วก็มีกลไกของพรรคการเมืองต่างๆไม่ว่าจะเป็นค้านหรือรัฐบาลเดี๋ยวอยู่ในกรรมาธิการอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องสร้างดราม่าเลยค่ะแล้วประชาชนเนี่ยมันจะได้ลดลาวาศอกกับการที่ว่าจงไปใส่ใจต่อร่างนั้นๆเพื่อที่จะทำให้มันเป็นกฎหมายปกครองประเทศที่ออกมาสมบูรณ์แบบที่สุดจะได้ไม่ต้องมานั่งแก้กันอีกอ่ะอาจารย์สิโรจน์มองไงครับประเด็นนี้ ประเด็นหมออ๋องหรือว่าประเด็น ทั้งหมออ๋องทั้งคุณแบทนี่แหละครับ ก็ประเด็นหมออ๋องกับคุณแบทผมว่าก็เขาก็เป็นนักการเมืองรุ่นเดียวกันใช่ไหมครับต่างคนต่างก็มีสถานะเป็นรองประธานสภาทั้งคู่นะครับในฐานะที่ผมรู้จักทั้งคู่เป็นอย่างดีเนี่ยนะครับ ผมก็คิดว่าก็หอมปากหอมคอนะครับแต่ว่าในฐานะที่ผมก็รู้จักคุณแบทเนี่ยผมก็เตือนคุณแบทนิดนึงแล้วกันว่าประเด็นที่หมออ๋องพูดนะครับเรื่องของการที่ร่างแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับให้คุณเนวินยกร่างหรือเปล่าเนี่ยก็เป็นประเด็นที่ผมกังวลนะครับว่าประเด็นมันอ่อนไหวจริงนะครับเพราะว่าเนื้อหาสาระนะครับอย่างที่คุณติงบอกว่าหมออ๋องไม่ได้อ่านเนี่ยผมคิดว่าเขาคงอ่านมาแหละแล้วทุกคนที่อ่านผมว่าก็เห็นประเด็นคล้ายๆกันว่าในการที่เราจะมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยสูตรภูมิใจไทยซึ่งต้องย้ำว่าสูตรภูมิใจไทยเนี่ยเป็นสูตรซึ่งประชาชนไม่มีส่วนเลือกคนไปร่างรัฐธรรมนูญผมว่าสูตรนี้มีปัญหาจริงนะครับแล้วก็ในสูตรของภูมิใจไทยเนี่ยคนที่จะเลือกคนไปร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยคือสสบวกสวสสย้ำนะครับสสบวกสวโอเคบางคนอาจจะบอกว่าสสเป็นตัวแทนประชาชนได้ไม่เป็นไรแต่ต่อให้คุณอ้างอย่างนั้นแล้วสวตัวแทนใครสวไม่ใช่ตัวแทนประชาชนแน่นอนเพราะฉะนั้นการที่คุณได้ สวเป็นส่วนน้อยนะสวส่วนใหญ่สัดส่วนหมายถึงว่าสัดส่วนของสสรที่จะถูกแต่ถ้าเอาสวบวกกับภูมิใจไทยมันก็อีกฉากหนึ่งแล้วถ้าคุณไม่บวกประเด็นก็คือว่าต่อให้คุณไม่บวกเนี่ยเราจะมีคน200คนที่ไม่ใช่เป็นตัวแทนใครเลยในประเทศนี้เป็นคนเลือกคนไปเขียนรัฐธรรมนูญควรหรือเปล่าถ้าถามผมไม่เห็นด้วยผมเชื่อว่าประชาชนควรจะได้เลือกนะครับคนไปเขียนนะครับด้วยวิธีต่างๆแต่สุดท้ายมันยังไม่ได้จบว่าจะเป็นร่างของภูมิใจไทยเพราะฉะนั้นอันนั้นมันคือสิ่งที่หมออ๋องตั้งคำถามกับร่างภูมิใจไทยมันเมื่อเขาตั้งคำถามกับร่างภูมิใจไทยมันก็มีสิทธิ์จะถามได้เพราะว่าในสูตรนี้เนี่ยนะครับถ้าเรายอมรับความจริงว่าสวสีน้ำเงินสนิทกับพรรคภูมิใจไทย
นะครับซึ่งผมว่าคงไม่มีใครไม่ยอมรับแล้วนะครับกับพรรคสีน้ำเงินเองบวกกันเนี่ยมันก็เยอะจริง ๆ ในการเลือกว่าใครจะเป็นคนเขียนรัฐธรรมนูญคือประเด็นสำคัญณเวลานี้คือสูตรของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยสสและสวเป็นคนเลือกคนไปเขียน ดังนั้นถ้ามีพรรคการเมืองบางพรรคจับมือกับสวคุณก็เป็นคนกำหนดว่าใครคือคนเขียนรัฐธรรมนูญถ้าอย่างนี้ผมพูดอย่างนี้ได้ไหมฮะถ้าถามอาจารย์ศิโรจน์ครับแล้วเดี๋ยวผมจะถามดรมาริกานะครับถ้าเราตัดสมมตินะสมมติเป็นแค่สสอย่างเดียวเนี่ยอันนี้รับได้ไหมฮะถ้าเป็นแค่สสอย่างเดียวก็คือสสยังคือเป็นตัวแทนประชาชนเพราะประชาชนเลือกเข้าไปปฏิบัติหน้าที่แทนอย่างนี้ถือว่ายังยึดโยงกับประชาชน ผมก็จะคิดถึงห่วงใจเพราะว่าเวลาเราเลือกสสนะครับเราไม่ได้เลือกสสไปจัดทำรัฐธรรมนูญและสสมีผลประโยชน์ทับซ้อนผมคิดว่าถ้าเกิดถามผมเนี่ยวิธีเลือกคนเขียนที่ผมเห็นด้วยมากที่สุดคือให้ประชาชนเป็นคนเลือกและให้ประชาชนเป็นคนเลือกตรงเลยว่าเลือกใช่ซึ่งบังเอิญศาลบอกไม่ให้เลือกตรงฉะนั้นพอไม่ให้เลือกตรงเนี่ยก็เลยมีคนเสนอว่าเอาอย่างนี้ไหมเราทำแบบอย่างอเมริกาใช่ไหมอเมริกาเนี่ยบางคนเข้าใจว่าคนอเมริกาเลือกประธานาธิบดีโดยตรงแต่ไม่ใช่นะครับคนอเมริกาเนี่ยไปเลือกคณะผู้เลือกประธานาธิบดีนะครับดังนั้นนักวิชาการนะครับที่เรียนรัฐธรรมนูญจำนวนหนึ่งก็เสนออย่างนี้ว่าอย่างนั้นเราให้ประชาชนเลือกคณะผู้เลือกคนที่จะไปเขียนรัฐธรรมนูญอีกครั้งหนึ่งโอเคดรมาริกามองประเด็นนี้ยังไงครับประเด็นเดียวกันเลยครับว่าตกลงการที่เป็นร่างของภูมิใจไทยนะครับว่าให้สสกับสวเป็นคนเลือกสสรขึ้นมาอันนี้ยังยึดโยงกับประชาชนได้มากน้อยแค่ไหนคือจริงๆแล้วเนี่ยรูปแบบเนี่ยพอเราผ่านกระบวนการที่ประชาชนเนี่ยประชามติไปแล้วอ่ะดิฉันคิดว่ากลไกหลังจากนั้นมันเป็นในเรื่องของยุทธศาสตร์และยุทธการและวิธีการที่มันจะกระชับและเร็วและจัดการได้ดีที่สุดตามกลไกของทางรัฐสภานะคะคือถ้าเกิดเราเนี่ยมีขั้นตอนที่ซ้ำซ้อนน่ะมันก็จะมีปัญหาตรงที่ว่าเมื่อไหร่จะเสร็จสักทีอีกนะและขณะเดียวกันจะทันรัฐสภาในสมัยนี้หรือไม่ด้วยนะและขณะเดียวกันมันก็จะทำให้เกิดปัญหาวิพากษ์วิจารณ์วิจัยแล้วปัญหานอกสภามันจะเกิดขึ้นนะนึกออกใช่ไหมดังนั้นดิฉันคิดว่ากลไกที่มีกรรมธิการกลไกกรรมธิการร่วมกลไกพวกนี้เนี่ยถามว่าลำพังบรรดาเนี่ย1สมอง2มือนะคะของบรรดาสสที่มีอยู่ตรงนั้นและอยู่ในกรรมธิการเนี่ยคือคุณทำงานกันไม่ได้ไงโอเคเพราะฉะนั้นกรรมธิการนี่แหละสำคัญและเป็นตัวแทนประชาชนอยู่แล้วสแกน QR Code หน้าจอไปที่ออนไลน์ของเราเทโรดิจิทัลใน YouTube นะครับ Facebook ถกไม่เถียงนะครับคุณผู้ชมไปต่อกันในออนไลน์เพราะเวลาทีวีของจบลงแล้วนะครับเดี๋ยวมาพูดคุยกันต่อนะฮะยังมีการตั้งคณะกรรมการประสานงานเพื่อการต่อต้านการทุจริตฮะอันนี้คือท่านนายกออกมาตั้งนะหลังจากที่ท่านบอกนะว่าไอ้ผลสำรวจของกกรเนี่ยที่บอกว่าหน่วยงานของภาครัฐเนี่ยรับสินบนเนี่ยระวังนะคุณมาเปิดเผยคุณมีโอกาสโดนรัฐฟ้องกลับนะครับอันนี้แก้เกลียวหรือเปล่าไปต่อกันในออนไลน์สำหรับทีวีขอบคุณทั้งสองท่านครับขอบคุณครับเจอกันในออนไลน์สวัสดีครับเลือกสิ่งที่ใช่ตอบโจทย์ชีวิตที่ชอบ Star Air Air Solar Hybrid ใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์และระบบอินเวอร์เตอร์ช่วยเซฟค่าไฟได้สูงสุดถึง 60% ให้ชีวิตง่ายและประหยัดมากยิ่งขึ้นกลับมาในช่วงของออนไลน์คุณผู้ชมครับถกไม่เถียงครับยังอยู่กับ2ท่านนะครับดร.มาริกาบุญมีตระกูลมหาสุขนะฮะเขาบอกเขาเป็นนักวิเคราะห์การเมืองและอินฟลูเอนเซอร์นะฮะและว่าที่ผู้สมัครผู้ว่ากทมนะฮะใช่ค่ะว่าที่นะเอาจริงเขาบอกเขาเอาจริงไงเดี๋ยวมาคุยกันใช่เอาจริงป้ายเสร็จแล้วด้วยพร้อมแล้วด้วยโปรโมทป้ายอยู่นั่นแหละแล้วเขาจะให้ติดตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวว่ากันนักวิชาการอิสระอีกท่านหนึ่งนะครับอาจารย์ศิโรจน์ คล้ามไพบูลย์นะครับคุณผู้ชมคอมเมนต์กันเข้ามาอย่างต่อเนื่องได้นะครับพูดถึงเรื่องของเมื่อกี้นี้ผมไม่แน่ใจคุณผู้ชมได้ยินหรือเปล่านะเรื่องของการเสีย GP ใช่อย่างนี้นะครับโดยเฉพาะช่วงหลังๆเนี่ยค่า GP มันสูงขึ้นเยอะมากเลยเนาะสูงโดยที่ไม่ปรึกษาใคร20 กว่า%แล้วตอนนี้สูงไม่ปรึกษาใครสูงตามใจแพลตฟอร์มแล้วก็สูงตามใจ TikTok แล้วทีนี้ SME ทั้งประเทศเนี่ยมันมีเยอะมากนะ SME ประมาณ 300,000 กว่ารายนะและทุกรายเนี่ยเข้าแพลตฟอร์มหมดนะและบนออนไลน์โดยเฉพาะทาง TikTok อ่ะการค้าขายแพลตฟอร์มเนี่ยมีไม่ต่ำกว่า 100,000 แบรนด์นะเพราะฉะนั้นทุกคนอยู่ในแพลตฟอร์มนะเธอรู้ไหมว่าจีนกับสิงคโปร์จีนเนี่ยนะได้เงินเนี่ยประมาณเนี่ยทุกออเดอร์ 25% จากแม่ค้าออนไลน์ประเทศไทยอ่ะแพลตฟอร์มใหญ่มากออกนอกประเทศหมดเลยนะใช่แล้วปัญหานี้ไม่ใช่ป้องกันไม่ได้นะอย่างการค้าแพลตฟอร์มเนี่ยมันเกิดทั่วโลกในเคสยุโรปเนี่ยเขามีกฎหมายเข้าไปที่รัฐจะเข้าไปกำกับไงว่ารายได้ที่แพลตฟอร์มเนี่ยมันจะเท่าไหร่แต่บ้านเราไม่มีแล้วมันเป็นทุกเรื่องไม่ใช่แค่ขายของออนไลน์แม้กระทั่งสื่อเองก็เหมือนกันเราทำคอนเทนต์เนี่ยแพลตฟอร์มก็ได้ตังค์ไปได้ไปจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นแอปสีฟ้าแอปสีแดงแอปสีดำอะไรก็ตามเพราะฉะนั้นไอ้การที่ธุรกิจแพลตฟอร์มเนี่ยเป็นธุรกิจที่มันคุมประเทศโดยพฤตินัยแล้วรัฐบาลไม่จัดการเนี่ยมันเป็นเรื่องเลี่ยงได้
แต่คุณต้องมีรัฐบาลที่มีเจตจำนงทางการเมืองไงซึ่งตอนนี้เขาไม่ทำไงแล้วมันทำให้เวลาประเทศเรามันมีความฝืดเคืองทางเศรษฐกิจเนี่ยนะรัฐบาลจะกระตุ้นเศรษฐกิจยังไงก็ตามเนี่ยมันกระตุ้นไม่ได้หรอกเหมือนยังอุ้งอิงแจกไอ้คนละหมื่นนะใช่ไหมแจกไป200,000 ล้าน มันเป็น ไม่ได้เลย ไปงัดไม่ซุ่ม ใช่เพราะว่าพอคุณแจกเงินปุ๊บประชาชนไปซื้อของออนไลน์ปั๊บซื้อของปุ๊บเงิน 25%ที่กระตุ้นเนี่ยออกไปยังจีนเลย อย่างนั้นผมมีโซลูชันให้ ครับ ผมมีโซลูชันให้ ครับ โครงการดีๆครับมาช่วยผู้ประกอบการ SME ถ้าท่านไม่อยากจะโดน GP ท่านรีบสมัครตอนนี้เลยนะค ครั รับ ไทยช่วยไทยครับ นี่คือโครงการดีๆของกรมพัฒนาธุรกิจการค้าร่วมกับ Thailand Postmart ครับไทยช่วยไทยเปิดโอกาสให้กับร้านค้าไทยได้ยกระดับสู่แพลตฟอร์มที่ดิจิทัลแบบเต็มรูปแบบนี่ฮะสแกน QR Code หน้าจอ ผมบอกงี้นะครับรับสมัครผู้ประกอบการนะฮะทั้งหมด 2,000 เจ้า 2,000 ราย คูปองสนับสนุนสูงสุด 25,000 บาท รับไปเลยนะครับ คูปองส่วนลดค่าจัดส่ง 5,000 บาทฮะโปรโมทผ่านไลฟ์คอมเมอร์สร่วมกับ KOL ตรงนี้มีอีกนะฮะ GP 0% ตลอดโครงการครับ 0% ครับ และยังมีการรองรับระบบ e-tax ด้วยนะครับ นี่ฮะสิทธิประโยชน์รวมมูลค่าสูงกว่า 30,000 บาท ผู้ประกอบการท่านไหนมีของดีสินค้าเด็ด อยากเพิ่มยอดขายขยายฐานลูกค้า ในแพลตฟอร์มของคนไทยไทยเป็นเจ้าของนะครับ สมัครเข้ามาฮะโครงการนี้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 27 พฤษภาคมมูลนิธิดร.นริกาสแกนไปแล้วถ่ายรูปไปแล้ว Thailand Postmart ไทยช่วยไทย .net ครับ นี่คือเว็บไซต์หรือสแกน QR Code หน้าจอสมัครด่วนนะฮะสิทธิ์มีจำนวนจำกัด นี่คือการขยายธุรกิจสู่โลกออนไลน์ โดยกรมพัฒนาธุรกิจการค้าร่วมกับ Thailand Postmart ค่ะ อันนี้ของดี อันนี้คือการที่รัฐไทยเนี่ยเปิดแพลตฟอร์มเอง อธิบดีพ แล้ว ลพ สู้ ง กับ ษ์อะ แพลตฟอร์มต่างชาติ อธิบดีพลพงษ์ทำเรื่องนี้อะมาตั้งแต่สมัยเป็นรองทิบดีแล้วก็จนเปลี่ยนกรมจนกระทั่งกลับมาใหม่ ทีนี้จริง ๆ แล้วเนี่ยไอ้ Thailand Postmart ไอ้ตรงเนี้ยนะ มันมาก่อน TikTok นะ แต่ทีนี้มันไม่ดังสักทีเนี่ย แต่ขณะเดียวกันเนี่ยเราจะทำยังไงเนี่ยจูงใจเนี่ยให้คนเข้าไปใช้อ่ะแล้วคนเนี่ยอยู่ในทราฟฟิกนี้เนี่ย คือโจทย์ตอนนี้มันกลายเป็นว่าเราจะพัฒนาแพลตฟอร์มไทยให้สู้กับแพลตฟอร์มต่างชาติได้ยังไง ซึ่ง ค่ะ อันนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วผมคิดว่าหลายประเทศไม่ได้ใช้สูตรนี้นะหลายประเทศใช้วิธีการเข้าไปคุมแพลตฟอร์มต่างชาติไม่ให้เอาเปรียบ ซึ่งสูตรนี้ในโลกเนี่ยประสบความสำเร็จมากกว่า แต่ของเราเนี่ยรัฐไม่กล้าเข้าไปคุมแพลต ดิ ฟอ ฉั ร์ น ม คิด ต่าง ว่า ชาติ สิ่ง มันจะ ที่ ทำคู่ขนานได้ไหม จุดพลาดนิดนึงอะคือกระทรวงการคลังกับกระทรวงพาณิชย์เนี่ยตอนนี้รัฐมนตรีเนี่ยยุทธศาสตร์ทำอย่างอื่นอยู่อะแต่ทีนี้ท่านสองคนรู้ตัวไหมเนี่ยกับการที่ผู้บริหาร TikTok ไปถ่ายรูปเซลฟี่อยู่ข้างรัฐมนตรีอะทุกรอบเวลาไปต่างประเทศนะฉันเห็นอยู่อะแต่ตรงนั้นเนี่ยนอกเหนือจากตรงนั้นแล้วเนี่ยท่านรู้ไหมว่าจริงๆแล้วมีกรมการค้าต่างระหว่างประเทศเนี่ยกรมการค้าต่างประเทศเนี่ยเขาจะต้องคุมกฎกติกาเรื่องเกี่ยวกับการกำหนดการเขาเรียกว่าควบคุมการทุ่มตลาดของสินค้าที่โผล่มาในแพลตฟอร์มซึ่งสินค้าทุ่มตลาดจากต่างประเทศอ่ะไม่ว่าจากจีนจากอะไรส่วนใหญ่จากจีนอ่ะแล้วทีนี้คุณจะสังเกตว่าตอนนี้บรรดาพวกกองปราบเรื่องต่างๆเวลาได้รับเบาะแสก็ต้องไปทลายตรงนั้นตรงนี้ของปลอมของต่างๆและรวมทั้งของทุ่มตลาดคือไม่ได้ผ่านกลไกศุลกากรภาษีต่าง ผมว่า ๆมันเยอะมากอ่ะ มันสองเรื่องนะครับเรื่องทุ่มตลาดเป็นปัญหาไหมเป็นแน่นอน เพราะว่าสินค้าจีนเนี่ยเข้ามาผู้ผลิตไทยพัง แต่ผมว่าการที่คนไทยผู้ประกอบการไทยลำบากนะวันนี้นะครับไม่ได้เกิดจากการทุ่มตลาดเป็นเรื่องหลัก แต่จะเกิดจากการที่ผู้ประกอบการไทย SME ไทยเนี่ยต้องจ่ายค่า GP แพง ซึ่งการจ่ายค่า GP แพงเนี่ยเป็นสิ่งที่รัฐบาลจะต้องไปคุมนะครับหรืออีกวิธีที่รัฐบาลจะต้องคุมคือตอนนี้นะครับสิ่งที่แพลตฟอร์มทำแล้วทำให้ผู้ประกอบการตายคือการทำเรื่องคูปองในค่าผู้ประกอบการทำลายระบบตลาดเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องการเข้าไปควบคุมคูปองหรือว่าห้ามไม่ให้มีคูปองเนี่ยหลายประเทศเขาทำกันเพราะฉะนั้นถ้าคุณทำด้วยเรื่องพวกนี้เช่นคุณเข้าไปคุมเรื่องคูปองนะครับกำหนดเพดานว่าคูปองมันจะไม่ได้เกินต้องไม่เกินราคาตลาดจริงเนี่ยมันแก้ปัญหาได้นะคุณไม่จำเป็นต้องเปิดแพลตฟอร์มก็ได้การเปิดแพลตฟอร์มดีแต่มีความเสี่ยงว่าคุณจะสู้กับเจ้าตลาดได้ไหมเพราะว่า2เจ้าคือเจ้าตลาดนึกออกไหมแล้วรัฐไทยในเวลาทำรัฐที่ไหนก็ตามเวลาทำธุรกิจแข่งกับเอกชนมันไม่เคยชนะทำคู่ขนานผมเห็นด้วยกับอาจารย์ศิโรจน์ที่อาจารย์ศิโรจน์พูดและเห็นด้วยกับดร.มาริกานะครับเราก็ทำคู่ขนานกันไป ในเวลาเดียวกันเราก็ต้องสนับสนุนแพลตฟอร์มของไทยเอาแหละอย่างที่อาจารย์ศิโรจน์พูดไม่มีผิดเลยก็คือว่าบางทีเราสู้ต่างชาติสู้แพลตฟอร์มยักษ์ใหญ่มันเหนื่อยแต่ในเวลาเดียวกันเราก็ต้องทำถูกต้องไหม ค่าแพลตฟอร์มสำคัญเพราะว่าผู้ค้าหรือ SME เนี่ยเขาอยู่บนกลไกเนี่ยเขาจะต้องเป็นเบี้ยล่างและลูกไล่อยู่ตลอด ดังนั้นรัฐเนี่ยจะต้องเข้าไปควบคุมกลไกนี้ คือควบคุมการขึ้นค่า GP เนี่ย
คือจาก 8%ล่อให้เข้าเนี่ยจากนั้นปุ๊บขึ้นไปเป็น 17 จากนั้น 21 แล้วตอนนี้ ตอนนี้20กว่าแล้วตอนเนี้ย 25 ทั้ง 2 แพลตฟอร์มเลย เหนื่อย เพราะฉะนั้นเท่ากับว่า 25 เนี่ยสมมุติว่าคุณต้นทุนประมาณ 30 เนี่ยปาเข้าไปเท่าไหร่แล้ว30 บวกเท่าไหร่ 25 บวก 25 แล้วมีภาษีแวดอีกต่อเดือน แล้วก็มีกลไกมีลูกน้องมีของส่งต่างๆ เขาเหลือกำไรประมาณ 10% 5% 3% บางเจ้าขาดทุนอะ บางเจ้าก็ขาดทุนไปเลย เพราะว่าต้องไปลักษณะของการโปรโมชั่นเกินจำเป็นอย่างเงี้ยดังนั้นเนี่ยดิฉันคิดว่าแบบนี้ไม่ได้มันเหมือนกับทำให้ SME ไทยอ่ะกลายเป็นเหมือนแบบคือแกเป็นวัวเป็นควายรับใช้บรรดาพวกแพลตฟอร์มที่มาจากต่างประเทศอ่ะ อันนี้เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะช่วยได้ ผมบอกได้เลยฮะลองดูครับอันนี้ลองดูไทยช่วยไทยกันนะฮะคุณผู้ชมถ้าไทยไม่ช่วยไทยใครจะช่วยเราไม่มีใครช่วยเราแล้วนะฮะเราต้องช่วยกันเอง ดังนั้นก็ต้องฝากท่านรัฐมนตรีทั้งสองด้วยว่า ครับ ท่านจะมัวแต่พุ่มพวงไม่ได้ตอนนี้โลกมันไปถึง AI แล้วเนี่ยเราจะมานั่ง โอเค เจเนเรตพุ่มพวงเข้ากับ AI ยังไงล่ะ ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทำทุกอย่างคู่ขนานกันไป เราต้องทำทุกอย่างคู่ขนาน โอเค กันไปท่านเราต้องไปจัดการเรื่อง ได้ครับ ค่า GP อีกอันหนึ่งที่จะทำให้เศรษฐกิจไทยเฟื่องฟูได้ ทำให้เงินไม่รั่วไหลได้ ครั ก็ บ คือคอร์รัปชัน ใช่ ลดการทุจริตได้ ค่ะ คุณผู้ชมครับ อย่างนี้ฮะจากกรณีที่คณะกรรมการร่วมนะฮะคณะกรรมการร่วมภาคเอกชน 3 สถาบันหรือว่ากกรที่เขาเรียกกัน เปิดผลสำรวจจำได้ไหมฮะที่มีผลสำรวจออกมานะบอกว่าหน่วยงานรัฐที่รับสินบนนะครับต่อมาเมื่อ 4 วันก่อนคือวันเสาร์ที่ผ่านมาคุณอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีมหาดไทยก็ออกมาให้สัมภาษณ์ไว้ทำนองบอกงี้นะฮะบอกว่าผู้สำรวจและเปิดข้อมูลเนี่ยต้องพร้อมที่จะถูกฟ้องกลับจากหน่วยงานรัฐนะหากท้ายที่สุดไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่ามีพฤติกรรมความผิดจริงอุ้ยฟังท่านนะฮะวันนั้นฮะ ที่มาของการสำรวจคืออะไร ถ้าไปสำรวจแล้วเขาไม่ได้ทำตามนั้นเขาก็มีสิทธิ์ที่จะฟ้องเอาถ้าเรากล้าที่จะไปบอกว่าคุณทำผิดคุณโกงคุณเป็นคนไม่ดี เราก็ต้องพร้อมที่จะถูกถ้ามันไม่จริงขึ้นมาเราก็ต้องพร้อมที่จะถูกฟ้องกลับก็แฝงนะครับดัชนีการรับรู้รับทราบเรื่องคอร์รัปชันมาจากไหนส่วนหนึ่งก็มาจากการสำรวจความรู้สึกแต่ถามน้องบอกว่ามึงคิดว่ามีการโกงไหมพอน้องบอกมีเขาก็ติ๊กอย่างนั้นมันไม่ได้ไงที่มา พอหลังจากที่ท่านนายกรัฐมนตรีพูดแบบนี้คุณผู้ชมครับโอ้โหเสียงวิพากษ์วิจารณ์ออกมันเยอะเลยนะฮะจากหลายฝ่ายทันทีเลยบอกเฮ้ยท่านนายกพูดอย่างนี้เนี่ยแสดงว่าไม่ยอมรับผลการสำรวจและเหมือนกับสนับสนุนให้หน่วยงานราชการฟ้องดำเนินคดีกับผู้เปิดเผยผลสำรวจเหรอแต่พอวันจันทร์ปั๊บนายกรัฐมนตรีสั่งตั้งคณะกรรมการประสานงานเพื่อการต่อต้านการทุจริตหรือว่าคตท.ซึ่งมีนายกเป็นประธานและก็มีเอกชนร่วมด้วยนะครับเรื่องนี้นักวิเคราะห์การเมืองโดยเฉพาะคุณเทพไทยแห่งเทพไทยไข่กระดก โพสต์คลิปลง Facebook โดยมองว่าขณะนี้เป็นการตั้งขึ้นมาคณะนี้ขออภัยคณะนี้เป็นการตั้งขึ้นมาเพื่อแก้เกี้ยวเพราะก่อนหน้านี้นายกให้สัมภาษณ์ทำนองเหมือนว่าให้ท้ายข้าราชการฟ้องกกร.เอาที่ออกมาเปิดเผยข้อมูลรับสินบน ฉันยังถามคุณไปเอาชื่อเขามาจากไหน เขาเป็น เทพไทยไข่กระโดกเนี่ยเอามาจากไหน จากเขาเอง เขาตั้งเอง เขาเป็นเจ้าพ่อสำนัก นี่ก็แปลกไม่เลิกนะ เทพไทยไข่กระดก ปวดหัวกระบาล ทั้งสองท่านมองยังไง ว่าคุณเทพไทยพูดแบบนี้เห็นด้วยหรือไม่ยังไงที่ออกมาตั้งคณะเนี่ยคตรออกมาเนี่ยไอ้คตทขออภัยคตทหลังจากที่ตัวเองเพิ่งพูดนะเฮ้ยคุณเปิดผลสำรวจมาถ้าไม่เป็นจริงนะเขาฟ้องกลับนะรัฐฟ้องกลับไปมาโดนวิพากษ์วิจารณ์หนักมาก แล้วก็มาตั้งเนี่ยคณะกรรมการประสานงานเพื่อการต่อต้านการทุจริต คณะกรรมการนี้ไม่มีอำนาจอะไรทางกฎหมายเลย คณะกรรมการกระดาษ มีตัวตนอยู่แค่บนกระดาษอำนาจตามกฎหมายอะไรก็ไม่มีหน้าที่ตามกฎหมายอะไรก็ไม่มีคุณอนุทินตั้งขึ้นมาเนี่ยจะเรียกประชุมเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เรียกแล้วจะทำอะไรก็ไม่มี เพราะฉะนั้นท่านเทพไทยไข่กระดกเนี่ยนะท่านพูดถูกนะท่านเทพไทยไข่กระดกเนี่ยท่านพูดถูกแก้เกี้ยวเพราะว่าจริงๆคุณอนุทินเนี่ยเรื่องนี้พลาดนะคือประชาชนเนี่ยเบื่อการโกงใช่ไหมแล้วถามตรงๆเราเป็นคนไทยเราคิดว่าประเทศนี้ขอโทษนะข้าราชการไม่ได้โกงทุกคนนะแต่ถามว่าคนไทยคนไหนที่ไม่เคยเจอข้าราชการโกง ประเทศไทยเป็นอย่างนี้จริงหรือเปล่าประเทศไทยมีสำนวนที่ประเทศอื่นไม่มีใช่ไหมเช่นคุณทินเรียนเมืองนอกก็รู้ว่าเราไปอยู่เมืองนอกกันเนี่ยคำว่าเป่าคดีเมืองนอกมันไม่มีนะคำว่าซื้อสำนวนมันไม่มีในต่างประเทศนะคำว่าเตะถ่วงคดีอย่างเงี้ยมันไม่มีในต่างประเทศนะคือคุณคิดว่ามันแปลกไหมล่ะที่เราเป็นประเทศซึ่งมีสำนวนว่าเป่าคดีเตะถ่วงคดีซื้อคดีนะครับทำสำนวนให้อ่อน
เพราะนี่คือข้อเท็จจริงว่าประเทศเรามีปัญหานี้จริงๆนะครับแล้วผมคิดว่าถ้าผมเป็นคุณอนุทินนะครับ move ที่สวยที่สุดเนี่ยคือขอบคุณภาคเอกชนแล้วบอกว่าขอบคุณมากที่ภาคเอกชนเนี่ยสะท้อนออกมาว่าหน่วยราชการมีปัญหาผมเป็นนายกผมจะไปตรวจสอบจะแก้ปัญหานะครับนายกไม่จำเป็นต้องพูดหรอกครับว่าเฮ้ยใครร้องเรียนข้าราชการโกงคุณระวังถูกเขาฟ้องกับไอ้คำพูดอย่างเงี้ยพูดโดยนายกเนี่ยสังคมฟังแล้วก็คิดว่าเป็นการฟ้องปิดปากนะครับหน้าที่นายกเนี่ยนะครับเมื่อผู้ใต้บังคับบัญชาถูกสังคมกล่าวหาเนี่ยคุณต้องฟังคนที่กล่าวหาแล้วคุณก็ต้องให้ความเป็นธรรมผู้ใต้บังคับบัญชาแต่คุณไม่ต้องพูดว่าไปฟ้องเขากลับอันนี้กรณีเดียวกับคุณสุชาติชมกลิ่นนะฮะก็คือประเด็นนี้แหละประเด็นเดียวกันแล้วคุณสุชาติออกมาพูดบอกว่าดิฉันมองว่าทั้งคุณสุชาติทั้งนายกเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยเป็นความผิดพลาด plus ความผิดพลาด plus ใช่แล้วก็ผมว่าเป็น plus เพราะว่านายกก็พลาดรัฐมนตรีก็พลาดคือความผิดพลาด plus ไม่คุณติ่งผมว่าจริงๆไม่ใช่ความผิดพลาดหรอกมันเป็นตัวตนที่แท้จริงแล้วมัน plus กันคืออะไรก็ตามที่หลุดนี่ใส่ plus อะไรก็ตามที่มันเป็น first reaction เนี่ยอันนั้นคือของจริงแต่อะไรก็ตามที่พอคนด่าแล้วออกมาแถลงแก้เกี้ยวเนี่ยอันนั้นคือจัดฉากแต่ของจริงเนี่ยคือของจริงคือวินาทีแรกวินาทีแรกทนายกภาคเอกชนบอกว่ากรมนั้นกรมนี้โกงระวังเขาฟ้องกลับท่านรัฐมนตรีกรมของท่านถูกกล่าวหาว่าโกงมึงรู้จักกูน้อยเกินไปไอ้อย่างเงี้ยคือของจริงแต่ไอ้หลังจากนั้นที่ออกมาเนี่ยแก้แต่การแก้ไม่ใช่ไม่ดีนะครับแก้ดีกว่าไม่แก้แต่ว่าอย่างน้อยเราเป็นประชาชนเราก็ต้องรู้ทันว่าไอ้ของจริงเนี่ยคือการตอบตอนแรกว่าเฮ้ยเดี๋ยวข้าราชการเขาฟ้องกลับมึงรู้จักกูน้อยเกินไปนั่นน่ะของจริงแต่แก้เกี้ยวดีแล้วดีกว่าไอ้พวกขอโทษปากไม่ดีเราไม่ยอมแก้ไอ้อย่างนั้นแย่กว่าดร.มาริกาเห็นด้วยกับคุณเทพไทยคือแห่งเทพไทยแขกพวกท่านได้พูดไปหมดแล้วไม่แล้วผมย้ำอย่างนี้คือกกร.เนี่ยเขาไม่ใช่เป็นคนกิ๊กก๊อกนายกเองคือคุณอนุทินก็อยู่ในภาคธุรกิจกกร.คือสภาอุตสาหกรรมสภาหอการค้าสมาคมธนาคารไทยสมาคมธนาคารไทยคือองค์กรที่ธนาคารทุกแห่งในประเทศไทยอยู่คือทั้งหมดเนี่ยเป็นกรรมการใหญ่ๆหมดเลยคณะกรรมการ CEO ที่เขาเนี่ยทำงานเป็นธุรกิจระดับเนี่ย100 ล้านพันล้านหมดเลยที่อยู่ในกรรมการเพราะฉะนั้นคนเหล่านี้ไม่ใช่ไก่การแล้วผมนึกไปนึกมาผมยังถามว่าวันก่อนเนี่ยคุณอนุทินเปิดทำเนียบให้ CEO บริษัทใหญ่ๆเนี่ยเข้าไปคุยกับนายกว่าอยากจะแก้ปัญหาประเทศยังไงขณะเดียวกันพอภาคธุรกิจเอกชนด้วยกันเนี่ยเขาบอกว่ามันมีปัญหาการโกงยังไงเนี่ยไปพูดเหมือนกับจะไปขู่ฟ้องเขากลับอย่างเงี้ยตกลงนายกจะเอายังไงคือภาคเอกชนนี่คือคนที่รู้หมดแหละว่าเขาโดนใครเรียกแล้วถามว่าอย่างกราฟิกขึ้นมาสักครู่นี้ที่มันมี10หน่วยงานเนี่ยคือไม่ต้องเถียงว่าหน่วยงานไหนเยอะที่สุดก็ได้นะแต่เห็นชื่อ10หน่วยงานเนี่ยมันมีอันไหนที่เราคิดว่ามันแปลกเราแปลกใจไหมผมว่าบางหน่วยงานผมยังแปลกใจสัมภากรอย่างเงี้ยสัมภาระมิตรอย่างเงี้ยกรมทางหลวงตำรวจทางหลวงอย่างเงี้ยกรมมลพิษอย่างเงี้ยกรมมลพิษเนี่ยสมัยก่อนก็เรื่องคลองด่านไงอย่างกรมทางหลวงเนี่ยคุณทินจำได้มาตอนที่พรรคประชาก้าวไกลเขาชนะอันดับ1ปี66ไงวิโรจน์เปิดประเด็นอะไรอยู่ทุกวันเกือบ2 เดือนสวยทางหลวงสติ๊กคุณจำกำนันนกได้ไหมที่เป็นเหตุการณ์ที่กำนันที่มีธุรกิจ 6,000 ล้านใน2 ปีแล้วยิงตำรวจทางหลวงเพราะชื่อหน่วยงานทั้งหมดนี้มันมีเงื่อนงำและข้อเท็จจริงในสังคมผมยังสงสัยว่าทำไมบางหน่วยงานไม่มีเช่นเราเป็นคนไทยคุณทินคุณติ่งเนี่ยมีคนมีตังมีที่ดินเยอะเนี่ยเวลาอยากจะทำโฉนดที่ดินเนี่ยชาวบ้านเขาบ่นอะไรกันเขาบ่นอะไรนั่นแหละค่าธรรมเนียมมันได้ข้อเท็จจริงในประเทศเราเป็นแบบนี้เรื่องจริงมาพูดเล่นอย่างนี้สิครับอาจารย์ศิโรจน์ค่าบริการพิเศษคือวันนี้ผมก็อยากจะย้ำเพราะตอนการใช้วิจารณญาณถูกคือตอนต้นรายการเราคุยเรื่องรัฐธรรมนูญใช่ไหมแล้วมัน60เป็นคนที่บอกว่าทำเพื่อปราบโกงแต่ถามใจคนไทยแล้วกันนะครับว่าตั้งแต่มีรัฐธรรมนูญฉบับนี้มาเนี่ยคุณคิดว่าการโกงน้อยลงไหมผมว่าการโกงไม่น้อยลงแล้วมันมาถึงจุดที่ภาคเอกชนโวยวายว่ามีการโกงแล้วโดนถามว่ามึงรู้จักกูน้อยเกินไปดิฉันคิดว่าณเวลานี้เราใช้รัฐธรรมนูญหรือใช้กฎหมายใช้ระเบียบเนี่ยแก้เนี่ยมันไม่ประสบความสำเร็จจนกระทั่งหมดยุครุ่นปู่รุ่นทวดกันจนหมดแล้วจนกระทั่งรุ่นเราแล้วก็จะทั้งรุ่นลูกรุ่นหลานจะตามมามันก็ยังแก้ไม่ได้เพราะว่ายังถูกต่างประเทศเนี่ยเอาไปเป็นนะครับประเทศที่มันมีคอร์รัปชันอยู่มันเป็นปัญหาต่อการลงทุนการดึงดูดการลงทุนยากมากนะการที่จะชักชวนคนมาลงทุนเนี่ยแล้วถ้าเกิดประเทศนั้นๆเนี่ยนะคะมีปัญหาอยู่ 2-3 อย่างโดยเฉพาะเรื่องคอร์รัปชันยังไม่หายไปเขาจะไม่มาลงทุนเลยนะอันนี้หลักๆเลยมันเกินเป็นการมันทำให้เราด้อยพัฒนาลงอันนี้ที่1อันที่2ก็คือว่าเรื่องพวกนี้ดิฉันว่าทางแก้คือทางไหนทางแก้ดิฉันคิดว่าไปใช้ระบบกฎหมายไม่ได้แล้วล่ะทางแก้ที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือว่ากลไกกกร.นี่แหละกลไกภาคเอกชนกลไกของภาคประชาชนและกลไกการใช้กระบอกเสียงและการ call out ของประชาชนบนโซเชียลมีเดียนี่แหละกลไกการใช้ความละอายต่อบาปไงกลไกการใช้จริยธรรมหรือว่า good governance ต่อทุกองค์กรบริษัทไงเนี่ยแหละ
กลไกแบบนี้คือมันไม่สามารถที่จะสร้างกลไก โดยให้กฎหมายกติกา หรือว่าคนกำหนดกติกาเป็นรัฐเป็นหลวงยังไงเนี่ยหรือเป็นนายกเป็นใครเป็นนักการเมืองเนี่ยมากำหนดอยู่บนกติกาพวกนี้ได้หรอกมันไม่ประสบความสำเร็จอ่ะ ไม่แต่ผมก็รู้สึกว่าเรื่องกฎหมายก็สำคัญไม่อย่างนั้นถ้าเกิดเราบอกแค่ให้ประชาชนไปร้องเรียนหรือสื่อไปโวยวายเนี่ยในที่สุดมันไม่มีผลบังคับใช้ทางกฎหมายไงคือการมีกฎหมายที่แม่นยำเข้มข้นและบังคับใช้ได้จริง ผมว่าเรื่องใหญ่นะครับอย่างเช่นทุกวันนี้เราเป็นประเทศที่แบบไหนนักการเมืองรองนายกบางคนเป็นนายพลไม่ยื่นบัญชีทรัพย์สินนาฬิกาหรูไม่ยื่นบัญชีแหวนแล้วก็หัวเราะคิกคักบอกว่าแหวนแม่นาฬิกาเพื่อนแล้วปปชก็บอกว่าเชื่อว่าเป็นแหวนแม่นาฬิกาเพื่อนเนี่ยไอ้อย่างเงี้ยกฎหมายเขาเข้มข้นมากว่าคุณมีทรัพย์สินคุณต้องยื่นนาฬิกา30 ล้านไม่ยื่นบอกว่ายืมเพื่อนมาหรืออีกคนหนึ่งในรัฐบาลปัจจุบันนะครับมีเครื่องบินเจ็ตนะครับถูกแฉยอมรับว่าเครื่องบินเจ็ตของผมไม่ยื่นพอถามว่าทำไมไม่ยื่นเพราะผมเป็นแค่เจ้าของล้อหนึ่งข้างอย่างเงี้ยเพราะอันนี้คือปัญหาการบังคับใช้กฎหมายที่บังคับไม่จริงไงเจอชัดๆว่ามันมีการคอร์รัปชันแน่มันมีการไม่ยื่นบัญชีทรัพย์สินแน่แต่ไม่เอาผิดเพราะฉะนั้นผมว่ากฎหมายต้องใช้นะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยคือก ฎหมายมีแต่การบังคับใช้มัน การ อีก บัง ประ คับ เด็น ใช้ ต้องบัง อ คับ ย่างเช่น ใช้ กรมสรรพากรอย่างเงี้ยกรมสรรพากรที่อยู่ใน1 ใน 10นั่นน่ะการบังคับใช้ยกตัวอย่างง่ายๆกรมสรรพากรอย่างเช่นอดีตนายกรัฐมนตรีท่านหนึ่งกรณีตั๋ว PN อภิปรายในสภาเป็นเปียกปากเปียกแฉะจนป่านนี้ 2,000 ล้านก็ยังไม่ได้ไปจ่ายอยู่ดีอ่ะก็ชัดเจนว่าเนี่ยเป็นการเลือกปฏิบัติ แล้วคนมันก็เห็นตัวอย่างเป็นต้นนะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยการบังคับใช้อะไรอีกอย่างเช่นกระทรวงการคลังกับ 17,000 ล้าน 70,000 กว่าล้านบังคับใช้กับอดีตนายกรัฐมนตรีผู้หนึ่งซึ่งติดคุกแล้วออกมาแล้วจนป่านนี้เงินยังไม่เข้าคลังเลยอย่างเงี้ย ยังไม่เริ่มเก็บด้วย ยังไม่เริ่มเก็บด้วยอย่างเงี้ยนี่คือการบังคับใช้แล้วใครจะเป็นคนผู้บังคับใช้การบังคับใช้เหล่านี้เนี่ยมันมีมาตรฐานที่เป็นลักษณะที่ว่าเส้นใหญ่นายโตแล้วมันไม่บังคับใช้ไงมันลักษณะแบบนี้ไงดังนั้นมันเห็นตัวอย่างว่าถ้าเกิดคุณมีเส้นคนรู้จักลักษณะเจ้าใหญ่นายโตเฮ้ยมันรอดเว้ยเฮ้ยอย่างเงี้ยคนมันก็เลยแห่กันรวยแห่กันไปเอาเส้นใหญ่นายโตไงเพราะฉะนั้นมันมีวิธีการแบบนี้ไงคือมันกลายเป็นระบบที่อย่างเคสของนายกนะครับ2 คนซึ่งจะต้องถูกเก็บภาษี 17,000 ล้านด้วยเรื่องจำนำข้าวเรื่องอะไรเนี่ยนะครับคนที่ต้องรับผิดชอบเนี่ยคือกระทรวงการคลังซึ่งกระทรวงการคลังในยุคเพื่อไทยเนี่ยไม่มีวันเก็บนายตัวเองอยู่แล้วคุณพิชัยเป็นรัฐมนตรีมา2 ปีของพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่เคยพูดเรื่องเก็บอะไรใครเลยแล้ววันนี้คุณเอกนิติจากภูมิใจไทยเนี่ยก็ไม่พูดผมถึงบอกไม่พูดแล้วไม่ไปเก็บด้วยใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคนไทยเนี่ยเราอยู่กับสังคมที่ผู้มีอำนาจเนี่ยเขาคอร์รัปชันกันทุกวันในมุมที่เราอ้างว่าปราบโกงเนี่ยผู้มีอำนาจคอร์รัปชันทุกวันแหวนแม่นาฬิกาเพื่อนไม่ยื่นไม่ผิดเครื่องบินเจ็ตไม่ยื่นไม่ผิดนะครับมีคนต้องเสียภาษีศาลให้เสียภาษีแต่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องคือคลังไม่ว่าจะเป็นคลังภายใต้เพื่อไทยหรือภูมิใจไทยไม่เก็บเพราะผู้มีอำนาจเขาหัวกันใช่ไหมพอฝั่งหนึ่งมามีอำนาจเขาไม่เก็บภาษีอีกฝั่งหนึ่งตอนมีอำนาจก็ไม่แตะอีกกลุ่มหนึ่งเรื่องเขากระโดงเรื่องเขากระโดงเป็นปัญหาประเทศไหมเป็นสิครับก็ศาลบอกว่ามีคนผิดนะใช่ไหมครับเพื่อไทยเองก็บอกว่าเคยบอกว่าคนนั้นคนนี้ผิดวันนี้พอเพื่อไทยไปจับมือกับเขาเป็นรัฐบาลเพื่อไทยก็เลิกพูดเรื่องพวกนี้เพราะฉะนั้นในสุดแล้วเนี่ยกลับไปสู่เรื่องรัฐธรรมนูญผมถึงเชื่อว่ารัฐธรรมนูญจะต้องให้ประชาชนเขียนเพราะถ้าคุณให้นักการเมืองเขียนคุณก็ให้ไอ้แก๊งหัวเขากระโดงไอ้แก๊งหัวภาษี 17,000 ล้านไอ้แก๊งหัวแหวนแม่นาฬิกาเพื่อนไอ้แก๊งหัวเครื่องบินเจ็ตเนี่ยเขียนกติกาปกครองประเทศนะครับแล้วมันเขียนแล้วมันเป็นยังไงประเทศมันถึงเป็นแบบนี้ไงถึงย้ำไงว่ารัฐธรรมนูญยังไงก็ตามนะครับให้ประชาชนเขียนเถอะมันจะได้ตัดวงจรแบบนี้วงจรที่มีเรื่องเพื่อไทย 17,000 ล้านรัฐมนตรีคลังเพื่อไทยไม่เก็บนายตัวเองรัฐมนตรีคลังภูมิใจไทยก็มาเก็บเพราะภูมิใจไทยกับเพื่อไทยร่วมรัฐบาลกันแล้วแล้วเพื่อไทยพูดเรื่องเขากระโดงตอนนี้ก็เลิกพูดเพราะร่วมรัฐบาลกันแล้วก็เดี๋ยวดูคณะกรรมาธิการไงไอ้ร่างรัฐธรรมนูญตรงนี้เขาไปตกตีกันเถียงกันอยู่ข้างในเพื่อที่จะให้รัฐธรรมนูญออกมายึดโยงกับประชาชนมากที่สุดเราเป็นประชาชนเราถึงต้องพูดว่าหลักการนี้มันสำคัญไงครับคุณโอเคไหมล่ะให้แก๊งเขากระโดงเขียนรัฐธรรมนูญให้แก๊งแหวนแม่นาฬิกาเพื่อนเขียนรัฐธรรมนูญคุณโอเคไหมล่ะให้แก๊งจำนำข้าวเขียนรัฐธรรมนูญให้แก๊งอมภาษีเขียนรัฐธรรมนูญแต่ประเด็นก็คือคนเหล่านั้นอยู่ในสภา500 คนก็เป็นคนที่ประชาชนเลือกเข้าไปทั้งนั้นอ่ะก็นี่ไงสุดท้ายเขาบอกมันก็ยึดโยงประชาชนเขาก็อ้างว่ายึดโยงประชาชนไม่ผมว่าเราไม่ได้เลือกคนพวกนี้ไปเขียนรัฐธรรมนูญแล้วมันคือกฎหมายปกครองประเทศเราเลือกเขาเข้าไปทำหน้าที่ในสภาคุณมีหน้าที่ออกกฎหมายอื่นแต่เราไม่ได้เลือกส่วนรัฐธรรมนูญควรจะเป็นไม่ใช่พวกคุณเนี่ยจะใช่ก็ผลประโยชน์ทับซ้อนเนี่ยก็แหวนแม่นาฬิกาเพื่อนก็ไม่ผิดแน่ตั้งสภาร่างขึ้นมาโอเคจบที่ตั้งสภาร่างขึ้นมาเลือกสภาร่างขึ้นมาตั้งเดี๋ยวเขาตั้งให้เราเลือกให้ประชาชนเลือกมันไม่เหมือนกันเลือกตั้งเดี๋ยวคนตั้งให้แต่เราเลือกเดี๋ยวแหวนแม่นาฬิกาเพื่อนตั้งให้เดี๋ยวแก๊งเขากระโดงตั้งให้
อ่ะอย่างนี้สั้นๆนิดเดียว คิดว่าท่านนายกมีความตั้งใจจริงที่อยากจะล้างบางคอร์รัปชันปราบทุจริตหรือเปล่า คือถ้าเกิดหันซ้ายหันขวาเนี่ยนายกก็กูจะรักยังไง ไม่ได้มุกนะเรื่องจริง ตกที่มั่งลำบาก ไม่รู้จะทำยังไง แล้วท่านตั้งนี่ไงคอ ก็ ต เวลา ท แถลงข่าวเนี่ย คอตทอย่าพูดมันไม่มีอำนาจเอาอย่างนี้ โอเค คุณ ไม่แต่คราวนี้ก็เป็นคณะกรรมการที่แบบประสานการต่อต้าน โอ้โห การทุจริต ประเทศนี้มีคณะกรรมการกี่ชุดแล้ว คณะกรรมการตั้งได้ทุกวันนะครับ มันมีกี่ชุดแล้ว คือจริง ๆ แล้วเนี่ยอย่างกรณีประเด็นนี้นะ 20 กรม 20 กองต่างๆ ทั้งหลายที่อยู่ในลิสต์รายชื่อของกกตดิฉันเนี่ยจริง ๆ แล้วนอกจากคณะกรรมการชุดที่นายกตั้งเพื่ออะไรก็ตามแต่นี้แล้วเนี่ยก็เห็นด้วยแหละดีกว่าไม่ตั้ง เพราะว่าเป็นวิธีการอย่างหนึ่ง แต่จริง ๆ แล้วดิฉันเนี่ยคิดว่าควรจะตั้งเนี่ยนะควรจะตั้งกรรมการลักษณะกลางมากกว่าอย่างเช่นเคยมีการตั้งตอนสมัยต่างๆเนี่ยอย่างเช่นเอาอดีตปปชมาเอาอดีตตุลาการมาเป็นกรรมการกลางในการตั้งแล้วก็ขณะเดียวกันก็สอบสวนจากนั้นพอสอบได้ก็เอาข้อมูลเหล่านั้นส่งปปชอย่างเงี้ยอย่างนี้เป็นต้นกรรมการถ้าเกิดกลางจริงๆไม่ใช่ว่านายกเนี่ยเป็นคนหัวเรือเป็นเขาเรียกว่าไม่ใช่ภารกิจนายกอ่ะอันนี้ข้อที่ 1แต่ข้อที่ 2ถ้าไม่ตั้งเสียเลยหรือว่าตั้งแล้วมันดูแปลกๆหรือใดๆก็ตามแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะเรียกร้องคือกกรนั่นแหละมีข้อมูลหลักฐานใยจึงไม่เอาไปแจ้งความตำรวจเล่าต้องผลักดันให้กกรนั่นแหละเอาข้อมูลหลักฐานทั้งหมดไปแจ้งความทั้งปปทซึ่งมีอำนาจหน้าที่อยู่แล้วไปแจ้งความทั้งปปชซึ่งมีอำนาจหน้าที่อยู่แล้วและปปชเนี่ยปัจจุบันนี้เนี่ยมีข้อมูลของราชการรับสินบนและต่างๆรวมทั้งการทุจริตจัดซื้อจัดจ้างกทมก็มีทุกอย่างอยู่ในนั้นประมาณ1ในจำนวน 30,000 กว่าเรื่องมี 30,000 กว่าเรื่องอยู่ในนั้นยังไม่จบเลย 30,000 กว่าเรื่อง 30,000 กว่าเรื่อง เราจะดูจนตาแฉะแล้ว30,000 กว่าเรื่อง ผมว่าเอาอย่างนี้แล้วกัน สุดท้าย นะครับ คือเรื่องนี้เดี๋ยวผมจะพูดเป็น ผมว่าเรื่องคณะกรรมการทุกคนมองเป็นเรื่องการแก้เกี้ยวไม่เวิร์กถ้าคุณอนุทินอยากให้คนมั่นใจคุณอนุทินจะแก้โกงจริงๆนะครับผมว่าทำ2-3 เรื่องนะครับเข่ากระโดง 2นะครับเรื่องภาษี 17,000 ล้าน โอเค กระทรวงการคลังกล้าเก็บคุณทักษิณคุณยิ่งรักษณ์ไหมนะครับทำ2 เรื่องนี้ถ้ากล้าทำเนี่ยนะคนมั่นใจว่าคุณกล้าลุยคนโกง โอเค ไปต่อกันที่เขาบอกว่าเป็นการจับโป๊ะรัฐบาลนะฮะคุณไหมสิริกัญญานะเป็นสสบัญชีรายชื่อและรองหัวหน้าพรรคประชาชนตั้งข้อสังเกตกรณีที่รัฐบาลเอาเงินกู้เยียวยามาใช้กับงบประจำครับและมีการเขียนบอกงี้จับโป๊ะรัฐบาลเอาเงินกู้สำหรับเยียวยามาใช้กับงบประจำแอบสอดไส้โปะเงินกองทุนประชารัฐ 18,800 ล้านบาทที่ควรเป็นงบประมาณตามปกติเขียนอย่างนี้และมีการแนบภาพมติครม.และระบุเพิ่มเติมว่าข้อมูลตามมติครม.โครงการแรกนี้เป็นสวัสดิการที่ผู้ถือบัตรสวัสดิการต้องได้รับตามปกติอยู่แล้วซึ่งต้องได้รับจากงบประมาณประจำปีไม่เกี่ยวกับการเยียวยาในช่วงวิกฤตพลังงานเนื่องจากรัฐบาลตั้งงบเอาไว้ต่ำกว่าที่ต้องใช้จริงเลยไม่มีเงินพอจะมาจ่ายสวัสดิการคือใช้จริงประมาณสัก 50,000 ล้านบาทแต่ตั้งงบไว้เพียง 30,000 ล้านบาทในงบปี 2569 และคุณไหมก็ทิ้งท้ายบอกว่าสรุปว่าเงินกู้ก้อนนี้นำมาแก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนหรือมาแก้ปัญหาเรื่องงบประมาณของรัฐบาลกันแน่ทันแทนนี่คือคุณไหมตั้งประเด็นขึ้นมานะครับปรากฏว่าปลัดกระทรวงการคลังท่านลวรนต์แสงสนิทออกมาชี้แจงบอกว่าการเยียวยากลุ่มเปราะบางตามบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในอีก4 เดือนข้างหน้านี้ใช้วงเงินตามพรก.กู้เงิน 400,000 ล้านได้นะครับเพราะถูกต้องตามวัตถุประสงค์ที่ 1แต่ยอมรับบอกว่าตั้งงบประมาณกองทุนประชารัฐต่ำกว่าปีที่ผ่านมาจริงเพราะรัฐบาลมีแผนเปิดลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่และคาดว่าจะสามารถคัดกรองผู้ที่ไม่ได้ยากจนจริงเนี่ยออกจากระบบได้จำนวนมากยืนยันว่าไม่ได้เป็นการลักไก่เขียนอย่างนี้นะครับยืนยันว่าไม่ได้เป็นการลักไก่เพราะคุณสิริกัญญาตอบกลับอีก บอกว่าเงินที่เอามาโปะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 18,800 ล้านบาทเนี่ยจะมีหรือไม่มีวิกฤตก็ต้องจ่ายตามสิทธินะแต่ตั้งงบไว้ไม่พอเองไงจะมาใช้เงินกู้ไม่ได้ถ้าไม่เรียกลักไก่เรียกว่าอะไรดีทั้ง2ท่านมองยังไงตึงๆคุณติ่งก่อนคือ ถ้า เข้าใจประเด็น ใช้งบประมาณผิดประเภท จะกลายเป็นผิดพรบของการบริหารราชการแผ่นดิน จริง ๆ แล้วเนี่ยกรณีการกระทำความผิดลักษณะอย่างเงี้ยตอนรัฐบาลแพทองทานก็ทำแล้วรอบหนึ่งแล้วเรื่องนี้เป็นคดีอยู่ด้วยนะ
มีถูกร้องไว้ด้วยที่ทั้งปปชแล้วก็ที่ศาลด้วยนะกรณีการใช้งบผิดประเภทเอางบที่จะต้องใช้หนี้ให้กับธนาคารที่รัฐเนี่ยไปยืมมา แล้วปรากฏว่าเอาไปใช้อย่างอื่นผิดนะคะ ผิดประเภท แล้วก็มีความผิดนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดกรณีของท่านสสเนี่ยเขาจับโป๊ะได้ใด ๆนะคะ ไม่ควรที่จะ อ้างว่าจับโป๊ะ จับไม่ควรที่จะปล่อยให้เป็นเรื่องที่แค่จับผิดได้ ดังนั้น แต่ ต้องสืบสวนสอบสวนในชั้นกรรมาธิการ มันจะมีกรรมาธิการการเงินการคลัง มีกรรมาธิการเศรษฐกิจ และมีกรรมาธิการที่ท่านสสท่านนี้เนี่ยก็นั่งอยู่ตรงนั้นแหละ ดังนั้นก็ต้องสืบหมายถึงว่าดึงข้อมูลจากกระทรวงการคลังเพื่อที่จะใช้กรรมาธิการนั่นแหละเป็นตัวแทนประชาชนในการเนี่ยสืบสวนศึกษาเรื่องนี้ เพื่อให้ได้ข้อเท็จจริง ถ้าสมมุติว่าผิดพระราชบัญญัติการเงินการคลังหรือใดๆผิดในเรื่องเกี่ยวกับการใช้เงินนะคะเท่ากับว่ามีความผิดนะคะรัฐมนตรีอะหรือว่ารัฐบาลก็มีความผิด เพราะฉะนั้นคุณติ่งกำลังจะบอกว่า อย่าเอาแค่ออกมาพูดให้รู้ ดิฉันไม่อยากให้สสพักนี้เนี่ยนะคะอย่างเช่นคุณไหมหรือใครก็ตามแต่ดิฉันเคยตั้งความหวังไว้ก่อนหน้านี้ ที่ท่านสสท่านหนึ่งที่ตอนนี้ไม่ได้เป็นแล้วอ่ะคุณวิโรจน์น่ะเขาเคยอภิปรายเรื่องตัว PN พออภิปรายเสร็จตัว PN ผิดชัดๆเลยอ่ะแทนที่จะได้เงินมา 2,000 ล้านให้กับประเทศชาติบ้านเมืองจนป่านนี้เงิน 2,000 ล้านยังไม่ได้เพราะอภิปรายเสร็จโป๊ะจับโป๊ะแบบนี้แหละ แล้วก็จากไปไม่ไปต่อไปต่อแค่ไปแจ้งสรรพากรไปเก็บเงินด้วยนะจากนั้นก็บายบายแล้วก็ไปเลยหายไปเลย แล้วก็ไม่จิกต่อไม่ตามต่อ ไม่ได้ทำหน้าที่นั้นต่อ จนให้ประสบความสำเร็จในการทวงเงินคืนให้ เพ กับ ราะ ป ฉะ ระ นั้น ชาช เช่น น กรณีนี้ก็เช่นเดียวกัน เช่นเดี อ ยวกัน ยากจะเห็นว่าถ้าสมมติกรอบมาจับโป๊ะได้จริง ใช่ ๆ ก็ดำเนินการให้มันไปตามกระบวนการที่มันควรจะหาข้อเท็จจริงให้ได้ ถูกต้องไม่ ถ้า ควร มันผิดวัตถุประสงค์ของการเงินการคลัง ใช่ค่ะ ก็ว่ากันไปตามกฎห มั มาน จะเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและจะ โอเค ต้องใช้เงินให้ถูกประเภท เข้าใจประเด็นแล้วอาจารย์ศิโรจน์มองไงครับประเด็น ก็ผมว่าหลักการอยู่ตรงนี้นะครับว่าการช่วยคนกลุ่มที่ลำบากนะครับเป็นสิ่งที่รัฐบาลมีตัวเลขอยู่แล้ว มันเมื่อเป็นสิ่งที่รัฐบาลมีตัวเลขอยู่แล้วเนี่ยเรื่องนี้ผมคิดว่ามันอยู่ในพระราชบัญญัติงบประมาณตามปกติได้ ดังนั้นเมื่อมันอยู่ได้เนี่ยนะครับแล้วคุณไปซิกแซกอีกแบบหนึ่งเนี่ยผมว่าเรื่องนี้มีปัญหาจริงนะครับเพราะเป็นเงินที่ควรจะคาดเดาได้ว่าจะต้องใช้เท่าไหร่ไม่ควรเอาไปอยู่ในเรื่องของสัดส่วนเงินกู้ทีนี้กลับไปเรื่องของคุณวิโรจน์คุณศิริกัญญานะครับที่บอกว่าคุณวิโรจน์เปิดประเด็นตัว PN เปิดแต่ไม่เหมือนไปสุดเปิดมาให้เห็นรู้มีนะอย่างนี้นะแต่ เขาเป็นสสฝ่ายค้านเขาไม่ใช่รัฐบาล ดังนั้นเมื่อเป็นสสฝ่ายค้านเขาเปิดประเด็น และยื่นเรื่องไปยังกรมสรรพากรสรรพากรเป็นเจ้าหน้าที่รัฐมีอำนาจตามกฎหมายสสฝ่ายค้านไม่มีอำนาจตามกฎหมาย ผมว่าเขาทำหน้าที่ครบถ้วนแล้ว ต้องกลับไปถามว่ากรมสรรพากรในยุคที่คุณวิโรจน์ยื่น ซึ่งก็อยู่ภายใต้กระทรวงการคลังซึ่งอยู่ในเป็นรัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยทำไมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของพรรคเพื่อไทยและอธิบดีกรมสรรพากรภายใต้ยุคเพื่อไทยถึงไม่ทำคดี นั่นคือปัญหาใช่ไหมครับว่าเมื่อฝ่ายค้านให้ข้อมูลกับส่วนราชการ ซึ่งมีอำนาจตามกฎหมายทำไมรัฐมนตรีคลังไม่ทำและอธิบดีสรรพากรไม่ทำและวันนี้ก็ต้องดูต่อไปว่าเมื่อรัฐมนตรีคลังเปลี่ยนจากคุณพิชัยเพื่อไทยมาเป็นเอกนิติจากภูมิใจไทยเนี่ยเอกนิติ จะไปยังไง จะทำหรือเปล่า ไม่อย่างนั้นเราก็ต้องตั้งคำถามว่ามันมีการสมรู้ร่วมคิดหัวกันของสองพรรคเพราะจับมือกันเป็นรัฐบาลหรือไม่อันในเคสคุณสิริกัญญาก็เหมือนกันนะครับผมคิดว่ากรรมาธิการเนี่ยปกติประชุมทุกวันพฤหัสวันนี้มีการประชุมกรรมาธิการนะครับผมไม่แน่ใจว่าคุณสิริกัญญาพูดเรื่องนี้วันไหนอาจจะเป็นวันอังคารหรือไม่ก็วันพุธดังนั้นวันที่เธอพูดเนี่ยมันยังไม่มีการประชุมกรรมาธิการดังนั้น เพราะฉะนั้นวันนี้พูด เมื่อไม่มีใช่ เพราะฉะนั้น พูด ผม ได้ ผมคิดว่าเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวคงจะเข้าสู่กรรมาธิการ รอดู แต่เข้าไปแล้วกรรมาธิการจะมีอำนาจตามกฎหมายไหมกรรมาธิการคุณติ่งก็เคยอยู่ในสภาก็ทำได้แค่พูดและทำรายงาน ใช่ไหม กรรมาธิการไม่ใช่รัฐบาลมันหน้าที่กรรมาธิการของสภาเนี่ยมันไม่มีอำนาจกฎหมายในการเอาผิดใคร เป็นอย่างนั้นจริงป่ะครับ กรรมาธิการมีหน้าที่ในการสืบสวนศึกษาจากนั้นพอได้ Database ชุดนี้แล้วกรรมาธิการสามารถที่จะนำไปนะคะให้กับรัฐมนตรี หรือว่าเชิญหรือใช้อำนาจคำสั่งเรียกนะรัฐมนตรีเนี่ยมารับฟังข้อมูลเหล่านี้ แล้วก็ แต่ ติด สุดท้ายก็อยู่ที่รัฐมนตรีว่าจะทำหรือไม่ ใช่ ทำถู ค่ะ กต้องไหมฮะ แล้วก็ติดตาม หน้าที่กรรมาธิการอำนาจมันสุดแค่นั้นคือเต็มที่คุณทำรายงานใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็ต้องไปดูในกรรมาธิการที่จะทำเรื่องนี้เนี่ยนะครับรัฐบาลเขาจะเอายังไงไง มันก็ขึ้นอยู่กับเสียงของกรรมาธิการซึ่งก็จะเป็นเสียงของรัฐบาลในที่สุดแล้วเนี่ยผมว่าคุณสิริกัญญาแกคงพูดแหละแต่ในที่สุดแล้วรัฐบาลเนี่ยก็คงไม่ทำอะไรในกรรมาธิการเต็มที่คือมีรายงานหนึ่งฉบับ แล้วมันก็จะหายไปเหมือนทุกเรื่องในประเทศนี้ ราย ที่ งานหนึ่งฉบับนั้นเนี่ยมันเป็นรายงานที่สืบสวนได้ข้อมูลมาแล้วไงเป็น Database ซึ่งมันเหมือนกับพนักงานสอบสวนอ่ะมีแฟ้มข้อมูลแล้วคดีมันจะสิ้นสุดก็ต่อเมื่อคุณส่งไปอัยการส่งไปศาลและตัดสิน เหมือนกันกรณีกรรมาธิการคล้ายๆกับพนักงานสอบสวน เวลามีคดีความใดๆก็ตามแต่ เพราะว่ามีหน้าที่ในการใช้คำสั่งเรียกคน แต่ นั้น คุณ คน ส่ง นี้ ส่งไป ใช่ ตาม ใช่ ระบบแล้วถูกต้องไห ถ้าม มี ส่วน ความ ระบบ ผิด เขาจะไปต่อหรือเปล่า ผมแยกก่อนคือกรรมาธิการไม่ได้เป็น
เป็นเจ้าพนักงานสอบสวนเดี๋ยวจะสับสนเพราะฉะนั้นกรรมาธิการไม่เหมือนตำรวจนะกรรมาธิการทำได้แค่รวบรวมข้อมูล แล้วส่งต่อ ใช่ ส่วนคนอื่นจะทำอย่างไร ก็เรื่องของ เขาทำไม่ได้แล้วเดี๋ยวจะเข้าใจว่ากรรมาธิการเป็นเหมือนตำรวจไม่ใช่นะครับเขาไม่มีอำนาจเหมือนตำรวจคนละเรื่องกัน กรรมาธิการมีหน้าที่ในการสืบสวน สืบสวนก็ไม่ใช่ ศึกษา เก็บข้อมูล เก็บข้อมูล และพอได้ข้อมูลเนี่ยมันจะได้ข้อมูลเหมือนกับที่พนักงานสอบสวนได้ข้อมูล เพราะว่าพนักงานสอบสวนใช้กฎหมายเรียกข้อมูล แต่ขณะเดียวกันกรรมาธิการอย่างเป็นสสเป็นกรรมาธิการเรื่องเศรษฐกิจกรรมาธิการเรื่องความมั่นคงกรรมาธิการตำรวจกรรมาธิการทหารเพราะฉะนั้นจึงมีอำนาจไปเชิญทหารมา มีอำนาจเชิญ พอได้ มา ข้อมูลเสร็จเนี่ยพอมันมีหลักฐานอันที่หนึ่งกรรมาธิการมีหน้าที่อะไรตัวประธานกรรมาธิการเองเนี่ยทำได้3อย่างหนึ่งตัวคุณเองเมื่อเห็นเบาะแสขนาดนี้แล้วอันที่หนึ่งเอาไปแจ้งความเองโดยเอาหลักฐานเหล่านั้นข้อที่หนึ่งนะคะข้อที่2คือการกรรมาธิการนั้นเนี่ยเพิ่งเห็นว่าเฮ้ยมันเกิดปัญหาต่อประชาชนจริง ๆ เอาข้อมูลนั้นไปให้กับรัฐมนตรีเจ้ากระทรวงหรือเชิญรัฐมนตรีเจ้ากระทรวงมารับข้อมูลเพื่อนำไปปฏิบัติอันที่3แนบเอกสารเหล่านั้นให้กับประธานสภาผู้แทนราษฎรเพื่อประธานสภาทำหนังสือแนบส่งไปถึงและเขาจะมีกระบวนกลไกในการติดตามฝ่ายเลขาธิการสภามีหน้าที่เป็นกลไกในการติดตามเพื่อแจ้งถึงคนที่เป็นต้นเรื่องเพื่ออัปเดตแต่ขณะเดียวกันยอมรับค่ะว่ากลไกเนี้ยมันเป็นกลไกที่ค่อนข้างที่จะเป็นระเบียบเป็นปฏิบัติแต่ล่าช้าไม่ทันใจหรอกคือมันก็ต้องกลับไปสู่รัฐธรรมนูญเพราะรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยนะครับมันมีเรื่องของอำนาจในการสั่งเรียกใช่ไหมครับแต่ว่าในสุดแล้วเนี่ยในยุคพลเอกประยุทธ์เนี่ยได้ล้มอำนาจในการเรียกคนมาให้การไปไงเพราะฉะนั้นมันถึงเกิดเหตุการณ์ที่ในยุคที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ท่านเป็นฝ่ายค้านนะครับเป็นประธานกรรมาธิการปปชมีการเรียกให้พลเอกประยุทธ์มาให้พลเอกประยุทธ์มาไม่มีใครยอมมาหรือคุณวิโรจน์เองในการเป็นกรรมาธิการทหารรอบที่แล้วพอเกิดเหตุการณ์ประเภททหารทำร้ายประชาชนนะครับซ้อมกันตายต่างๆเนี่ยเรียกไปทหารก็ไม่มานะครับเรียกในพลมาท่านก็ส่งใน10มาซึ่งไม่รู้เรื่องรู้ราวเพราะฉะนั้นกลับไปสู่ปัญหารัฐธรรมนูญเดิมก็คือว่าอำนาจในการเรียกคนมาให้การเนี่ยมันไม่มีพอมันไม่มีเนี่ยนะครับคุณจะเรียกในพลมาเขาก็ส่งใน10มานี่คือปัญหาของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ครับถึงผมบอกว่ามันมีปัญหาทั้งระบบจริงๆนะครับแต่ต้องย้ำนะครับว่า ที่รัฐธรรมนูญ ก็มันก็เป็นปัญหา ปรับ นะครับ เปลี่ยนเพื่อที่จะให้มันเข้าสู่ยุคสมัย ใช่ แล้วแก้ไขปัญหาได้อย่าง ครับ แท้จริงก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับอ่ะพอมาเรื่องนี้ไปอีกเรื่องหนึ่งได้ไหมฮะบอลโลกหน่อยครับ คนไทยจะได้ เฮ้ยอย่าเพิ่ง อย่าพึ่ง ดู สิเอางี้เดี๋ยว เออ เดี๋ยวดรมาริกาพี่มอลลี่มีข้อมูลเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้พูดผมขอขายของก่อน ขาย ต ข ก อ ล ง ง ขา บ ย อล ของ โลกมันยังไงนะฮะคุณผู้ชมโอเคถ้าไม่ได้ดูบอลโลก นี่นะครับขออนุญาตนะคุณผู้ กิน ช ลู ม กอมดีกว่า กินลูกอมนี่ ชัวร์กว่าบอลโลก เนี่ยผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มานะครับนี่คือเม็ดอมซิงค์พลัสครับมี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระ ถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณไมบาซินที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงครับขอบคุณครับต่อกันที่อ้วยอันโอสถนะครับนี่คือยาดมสมุนไพรตรามังกรทองนะครับมอบให้2ท่านเลย ขอบคุณครับ จากอ้วยอันโอสถนะครับแต่ขออนุญาตแนะนำยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถเช่นเดียวกันนะครับบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้นี่คือยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากวี่ซึ่งอันเฉียนอ้วยอันโอสถครับขอบคุณมากๆนะครับอ้วยอันโอสถที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงครับขอบคุณมากๆครับเดี๋ยวก่อนนะฮะผมอยากจะขอประชาสัมพันธ์ให้ข้อมูลนิดนึง ครับ ตั้งแต่คุณทรายสกอตมารายการใช่ไหมน้องโบโปรดิวเซอร์ยังไงนะครับข้อมูลคืออะไรนะอ๋อคนคอมเมนต์เข้ามาในเพจเยอะ ยาดมเนี่ยเหรอ ยาดมสมุนไพรตามังกรทองหมดจากเซเว่น เธออย่าว่าแต่ยาดมเลยตอนนี้พอร์ตของคู่แข่งกันนั่นเขาอะขึ้นไปอีก13 ล้าน โอ้ยยะคุณไม่เอาขอบคุณแม่โอสด อะไร อันนี้ไม่เก็ตคือเรื่องอะไรอะไร จบ หมายถึง หุ้นของอีกบริษัทหนึ่ง หุ้นของอีกบริษัทหนึ่ง ขึ้นประมาณ 4%หรือสักประมาณเนี้ย คือ 13 ล้าน เขาบอกว่าพอร์ตผมเลยตกใจเพราะพอร์ตมันหมายถึงอย่างอื่น ไม่ใช่พอร์ตอันนี้พอร์ตโฟลิโอ พอบอกว่าพอร์ตผมเลยตกใจพอร์ตอะไรวะ พอร์ตโฟลิโอ โอเค พาดไม่ใช่พาด เราไปฟังเราเลยตกใจอะไรว่าพอร์ต ยาท่าน้ำขาว 49 บาทฟ้าสีฟ้าตราหารคู่มาตรฐานสากลนะครับหาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปราคาเพียง 49 บาทเข้าถึงง่ายจาก HK Pharmaceutical ขอบคุณครับ
แก้ท้องอืดท้องเฟ้อรักษาลำไส้อักเสบฆ่าเชื้อโรคในลำไส้นี่คือยาท่าน้ำขาว 49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่ครับผมจาก HK Pharmaceutical นะครับขอบคุณมากๆครับร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปหาซื้อง่ายครับเข้าถึงง่ายจริงๆครับราคาเพียง 49 บาทนะครับคุณผู้ชมครับขอบคุณมากๆครับหารคู่ที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับต่อกันที่น้ำปลาแท้ตราทิพรสนะครับน้ำปลาที่ทุกบ้านทุกร้านต้องมีครับกลิ่นหอมและรสชาติกลมกล่อมนะครับจะเหยาะจิ้มหรือปรุงรสแกงผัดทอดนะครับได้หลากหลายเมนูเข้าถึงรสชาติอาหารไทยที่คุ้นเคยด้วยกระบวนการผลิตที่มีคุณภาพได้มาตรฐานส่งออกไปจำหน่ายทั่วโลกนะครับน้ำปลาแท้ตราทิพรสหาซื้อได้ง่ายตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำร้านสะดวกซื้อและร้านค้าทั่วไปนอกจากนี้ยังสามารถสั่งซื้อช่องทางออนไลน์ครับ Shopee Lazada Tops ออนไลน์และ Macro Pro นะครับมีจำหน่ายทั้งแบบขวดเดี่ยวแบบแพ็คและยกลังนะครับแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรสนะครับขอบคุณมากๆครับทิพรสที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับขอบคุณมากๆเลยครับต่อกันที่ Star Air คุณผู้ชมครับนี่คือเครื่องปรับอากาศคุณภาพของคนไทยคุณผู้ชมครับที่ออกแบบมาเพื่อเข้าใจชีวิตจริงของทุกบ้านในเมืองร้อนแบบเราคุณผู้ชมไม่ว่าคุณจะอยู่คอนโดบ้านเดียวหรือพื้นที่เชิงพาณิชย์ครับ Star Air มีให้เลือกครบทุกแบบตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์นะครับดีไซน์ทันสมัยเย็นเร็วเงียบด้วยนะครับมั่นใจได้ทั้งความทนทานและความคุ้มค่าในระยะยาวแถมช่วยประหยัดพลังงานด้วยนะครับและสำหรับใครที่กังวลค่าไฟช่วงหน้าร้อนครับไม่ต้องห่วง Star Air มี Air Solar Hybrid นะครับใช้พลังงานแสงอาทิตย์ประหยัดค่าไฟได้สูงถึง 60% ครับคิดถึงแอร์ตัวใหม่ต้อง Star Air สนใจติดต่อได้ที่ Line @StarAir นะครับ @StarAir ต้องมีตัว E ติดท้ายด้วยนะครับหรือตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศสามารถค้นหาตัวแทนใกล้บ้านท่านได้ที่ www.starair.com นะครับและวันนี้ครับทาง Star Air ใจดีครับมีกิจกรรมแจกเสื้อยืด Star Air Limited Edition ให้กับแฟนๆ รายการถกไม่เถียงนะครับคุณผู้ชมที่ดูผ่านไลฟ์ Facebook ครับ Facebook Page ถกไม่เถียงคุณผู้ชมครับกติกาง่ายมากครับเพียงตอบคำถามว่าสำหรับคุณแล้วอะไรคือสิ่งสำคัญที่สุดของแอร์ยุคใหม่นะครับความเย็นเร็วความเงียบการประหยัดพลังงานหรือสุขภาพของคนในบ้านและเพราะอะไรด้วยนะครับพิมพ์คำตอบพร้อมติด hashtag #StarAir StarAir มีตัว E ติดท้ายด้วยนะครับใน Facebook Live ของถกไม่เถียงนะครับวันนี้เลยนะฮะคอมเมนต์ไหนประทับใจทีมงานมากที่สุดรับเสื้อยืด Star Air Limited Edition ตัวนี้ฮะไปเลย1ตัวของมีจำนวนจำกัดนี่คือเสื้อยืด Limited Edition ของ Star Air นะครับเราจะประกาศผล6ผู้โชคดีครับ6ท่านนะฮะในวันที่ 28 พฤษภาคมครับส่วนเงื่อนไขในการรับรางวัลนะครับผู้โชคดีต้องแอดไลน์ @StarAir ติดต่อรับเสื้อจากทีมงาน Star Air ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นติดตามผลนะฮะใน Facebook ถูกต้องไหมฮะ Facebook ถกไม่เถียงตอนนี้เลยนะฮะเข้ามาคอมเมนต์กันหน่อยนะครับมีโอกาสได้เสื้อยืด Limited Edition จาก Star Air ขอบคุณครับ Star Air ที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับมีอะไรอีกไหมไทยช่วยไทยเราพูดไปแล้วขออีกครั้งไหมสั้นๆนิดเดียวคุณผู้ชมครับผู้ประกอบการ SME นะครับสมัครเข้ามาฮะ 2,000 รายเท่านั้นนะครับเพราะ 2,000 รายนี้ถ้าผ่านเงื่อนไขทุกอย่างสมัครเข้ามาเป็นผู้ประกอบการที่จะขายช่องทางในออนไลน์โดยกรมพัฒนาธุรกิจการค้าร่วมกับ Thailand Post Smart โครงการไทยช่วยไทยเปิดโอกาสให้ร้านค้าไทยยกระดับธุรกิจสู่แพลตฟอร์มดิจิทัลแบบเต็มรูปแบบสแกน QR Code หน้าจอสิทธิประโยชน์รวมมูลค่าสูงกว่า 30,000 บาทนะครับนี่ฮะสแกนอีกครั้งหนึ่งไทยช่วยไทยครับเรามาช่วยกันเองใช่ครับเพราะไม่มีใครช่วยเราแล้วตอนนี้เราต้องช่วยกันเองครับโอเคจัดไปดร.มาริกาเมื่อวานนี้ดร.โจมาออกรายการถกไม่เถียงแน่นอนฮะดร.โจเขาก็เป็นนักวิชาการเน้นข้อเท็จจริงตัวเลขเชิงโครงสร้างต่างๆแล้วก็เป็นตัวแทนของพรรคประชาชนดร.มาริกาขอยืนยันอีกครั้งหนึ่ง คุณยังจะลงสมัครผู้ว่าถ้าถามอีกรอบหนึ่งดิฉันจะโกรธคุณแล้วนะคะคุณทิน ดิฉันยืนยันกับคุณมาตั้งแต่ต้นเลยนะคะคืออย่างนี้นะคะเราประกาศ
ศักยภาพความพร้อมและสัญญานุภาพพลดรภาพ สัญญานุภาพ คุณจะไปลบกับใคร คุณจะไปลบกับกัมพู เรา ชา ประกาศสัญญานุภาพของเราไปแล้วตั้งแต่ต้นนะคะ ครับ แล้วก็ถือว่าเปิดตัวก่อนเป็นคนแรก หลังจากที่ยังไม่ได้ทราบเลยว่าจะมีผู้สมัครเป็นใครบ้าง และตอนนั้นนะคะดรต่างๆ และใครต่างๆ ยังไม่ได้เปิดตัว ยืนยันว่าลงสมัครผู้ว่ากรุงเทพค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือเตรียมแผนทั้งยุทธศาสตร์รวมทั้งตอนนี้ลันช์แคมเปญต่างๆ ผ่านโซเชียลมีเดียไปเบื้องต้นแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นยุทธศาสตร์นโยบายฝุ่น PM แล้วก็ประสบการณ์ต่างๆ รวมทั้งยุทธศาสตร์อื่นๆ เราจะเป็นมนุษย์ Human Innovation เราจะมาในทีม Human บางคนเลยบอกว่ามีคนถามดิฉันนะคะบอกว่าอันนี้เขาเป็นคนแข็งแกร่งและไอ้นั้นเขาเป็นอะไรนะ เส้นเลือดฝอยเส้นเลือดใหญ่ดิฉันบอกว่าดิฉันจะเป็นตัว AI ที่ครอบเส้นเลือดทั้งหมดนะครับเพื่อที่จะเป็น AIเป็น Human Innovation เราจะมาพร้อมกับนวัตกรรม แล้วทีนี้เนี่ยเราจะสามารถอยู่ในเราเป็น Gen X ไงตอนต้นแล้ว Gen Y ตอนกลางตอนปลาย เพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะเหมือนกับเราสามารถที่จะบูรณาการร่วมระหว่างทุกเจนเพราะฉะนั้นก็จะมีนโยบายจากยุทธศาสตร์ต่างๆ ที่เราจะทำงานแล้วก็รณรงค์กับพี่น้องประชาชนนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือเดี๋ยวประมาณภายในสัปดาห์นี้ก็จะมีการเปิดตัวอย่างอีกรอบหนึ่งก่อนที่จะไปถึงวันสมัคร เอาอย่างนี้กูรูนักวิเคราะห์การเมืองหลายท่านบอกว่านี่คือศึกระหว่างอาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์กับพรรคประชาชนเลยก็คือตัวแทนพรรคประชาชนก็ดร.โจนี่แหละ ค่ะ เป็นศึกระหว่างสองท่านนี่แหละ ค่ะ เรายังมีความหวังว่าเราจะไปสู้ศึกใหญ่กับสองพรรคใหญ่นี่หรอสองท่าน ดิฉันคิดว่าณเวลานี้ประชาชนเนี่ยยังไม่ได้แสดงออกอะไรมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโพลนักวิชาการนักวิจารณ์ล้นนักวิจารณ์เกินนักวิเคราะห์ต่างๆ ที่ออกมานะคะดิฉันคิดว่าดูถูกพี่น้องประชาชนมากจนเกินสมควรแล้วก็มากจนเกินจำเป็น เพราะจริงๆแล้วเนี่ยการที่ทุกคนกำลังเปิดตัวเนี่ยก็จะเป็นโอกาสที่พี่น้องประชาชนเนี่ยเขาจะสามารถตัดสินใจเลือกได้ และยิ่งทั้งสองท่านเนี่ยต่อสู้กันและฟาดฟันกันนะคะหรือว่าดึงต่างคนต่างดึงคะแนนกัน ใครจะไปคิดว่าผู้ว่ากรุงเทพมหานครคนต่อไป อาจจะเป็นคนที่ 3 ที่ 4 ที่มีโพลติดตามอันนานึกออกใช่ไหมคะอย่าตกใจนะคะถ้าเกิดชื่อผู้ว่าเป็นดร.มาริกาขึ้นมา อาจารย์ศิโรจน์อยู่กทมกัน ครับ บ้านตอนนี้บ้านอาจารย์น้ำท่วมใช่ไหมผมเห็น ใช่ครับน้ำท่วมครับไม่น้ำท่วมเพราะก่อสร้างรถไฟฟ้าแล้วยกถนนสูงกว่าบ้านผมซอยแถวบ้านผมท่วมหมดเลยครับ นั่นไง นี่ นี่ เอาเราเว้ย น้ำท่วม3 ซอยเลยฮะ เฮ้ยผม ตั้งแต่สร้างรถไฟฟ้าสายสีม่วงบนถนน3 เสนเมื่อก่อนไม่เคยท่วมนะครับ ไอ้โง่คนไหนสร้างแล้วยก คืออย่าเอามาโชว์ โอเค คือมันคำแรงอย่าเอามาโชว์แต่ว่า อ้าวก็อาจารย์เปิดสาธารณะนี่ ใช่แต่ว่าผมพูดแทนคนที่แถวนั้นเขาท่วมกับผมสงสารเขาไง ก็ใช่ไง คือโซนนั้นเมื่อก่อนมันไม่ท่วมไง ก็อาจารย์ไม่ต้องพูดแทนอาจารย์พูดแทนตัวเองก็ได้ไม่มีผิดนะ ไม่ ก็ คือ เพราะว่าแต่ก่อนมันไม่ท่วมแล้วตอนนี้มันท่วมไง อัน เนี้ยผู้ว่าสมมติเกิดเป็นผู้ว่าคุณจะแก้ปัญหาไงเอาสดๆเลยตอนนี้เลยมาแก้ปัญหาให้อาจารย์ศิโรจน์หน่อย กรุงเทพเนี่ยมันเป็นแอ่งน้ำนะคะแล้วก็มันจะอยู่แบบคือเมื่อไหร่ก็ตามแต่พี่มีน้ำท่วมเมื่อไหร่ ไม่ ก็ตาม ใช่ แต่ บ้านผมไม่ได้เป็นแอ่งบ้านผมเดิมไม่เคยท่วมไอ้นี่สร้างรถไฟฟ้า แล้วไปน้ำท่วมโอเค ไอ้ผู้ว่านี่จะด่าประชาชนเองแล้วเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย จะด่าประชาชนว่าบ้านคุณต่ำแล้วเนี่ย คือพื้นที่เนี่ยมันจะมีคือกรุงเทพทั้งหมดไม่ใช่บ้านอาจารย์ กรุงเทพทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นแอ่ง โอเค นะคะอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อไรก็ตามที่มีฝนตกน้ำมันจะกองรวมกัน ปัญหาของเราก็คืออันที่หนึ่งเรื่องเกี่ยวกับเราจะมาพร้อมกับแผนระบบเรดาร์ในการที่จะดูประมวลนะคะฝนตั้งแต่ก้อนเมฆนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเราจะใช้ AI generate ในเรื่องเกี่ยวกับประมวลข้อมูลเหล่านั้น จากนั้นปุ๊บเราสามารถที่จะวางแผนตั้งแต่ก้อนเมฆลงมาสู่พื้นถนนจากนั้นปุ๊บเราจะระบายน้ำตั้งแต่การวางคือเขาเรียกว่าการวางแผนการระบายน้ำบริหารจากการระบายออกซ้ายระบายออกขวาเนี่ยตั้งแต่ต้นก่อนที่ฝนมันจะตกด้วยซ้ำไป อันนี้หลักคือการใช้เทคโนโลยีและสารสนการใช้เทคโนโลยีการใช้ AI ในสมองกลกับสมองคนเจเนเรตกันน่ะดังนั้นเนี่ยมันจะใช้เฉพาะคนหรือว่าผู้ว่าไม่ตื่นการระบายน้ำก็ไม่เกิดมันไม่ได้แล้วมันต้องใช้ระบบ AI มาเจเนเรตในเรื่องเหล่านี้เพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นเรื่องหนึ่งที่เราจะใช้เทคนิคทางด้านการใช้เทคโนโลยี อันที่1อันที่2เนี่ยกรณีของการระบายน้ำเราแค่มีความนะคะเขาเรียกว่าสามารถสั่งการกันอย่างทันท่วงทีแล้วก็ผู้ว่าราชการกรุงเทพหรือแม้กระทั่งรองผู้ว่าก็ตามเนี่ยจัดระบบในเรื่องเกี่ยวกับการบริหารจัดการตรงจุดนี้ให้มันมีประสิทธิภาพและมีความสมาร์ทอีกอันหนึ่งก็คือกรณีของการใบอนุญาตการก่อสร้างบางจุดอย่างบ้านจานอย่างเงี้ยบางทีคุณเคยดูไหมคือการสร้างการพัฒนาเมืองในกรุงเทพบางทีการใบอนุญาตในการที่จะออกเนี่ยมันจะต้องพิจารณาถึงเรื่องเกี่ยวกับกระทางระบายน้ำด้วยบางทีเนี่ยระบายไปแล้วตันแล้วมันติดออกไม่ได้ แล้วเวลานึกอยากจะสร้างก็สร้าง นึกอยากจะมีห้างก็มี ดังนั้นมันจึงทำให้เกิดช่องทางการระบายน้ำไม่เกิดขึ้นมันเป็นโยงใยแมงมุมต่างๆเหล่านั้นเนี่ยการขุดลอกคูคลองทั้งหมดนั้นก็เป็นเรื่องรูทีนที่เราต้องทำแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการใช้สมองกลมาช่วยคนเนี่ยทำงาน
โอเค งั้นผมขอเนี่ยโอเค ผมเข้าใจภาพใหญ่คือเป็นอย่างนี้ แต่กรณีนี้ของอาจารย์ศิโรจน์คือแต่ก่อนไม่เคยท่วม ไม่เคย แต่พ ท่ อ วม สร้างรถไฟฟ้ามันหมายถึงว่ามันสร้างให้ถนน ยกถนน สูงกว่าบ้าน นั้นสูงขึ้นมากว่า ถ้าอย่างเงี้ย กว่ซอย ถ้าอย่างเงี้ยมันจะแก้ได้ไหม อันนี้ AI แก้ไม่ได้แล้วนะครับเรดาร์แก้ อัน ไม่ นี้ ได้ ก็คือการระบายน้ำ อ๋อแสดงว่า ก็คือ ต่อให้มัน ต้อง สูงกว่าซอย แต่ถ้าเราระบายน้ำได้ดี มันก็จะไม่ ณ ท่วม เวลานี้ถ้าเกิดจุดที่มันแก้อะไรก็ไม่ได้แล้วเนี่ยนะเป็นเทวดามันก็แก้ไม่ได้เนี่ยลักษณะแบบนี้เนี่ยเราก็ต้องใช้ช่องทางในเรื่องเกี่ยวกับการเร่งระบายน้ำแล้วก็นอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็คือพอเรารู้แล้วนี่ว่าปริมาณฝนมันจะมาจุดที่มันเป็นจุดพีคอ่ะเราจะต้องบริหารจัดการโดยการลักษณะของการเร่งระบายน้ำหรือแม้กระทั่งการจัดการในเรื่องการสูบน้ำแล้วก็บ่อพักเขาเรียกว่าบ่อพักน้ำที่เราจะเพิ่มเพื่อที่จะใช้กลไกคือบางจุดบางแอ่งบางจุดอ่ะมันระบายไม่ทันจริงๆนะดังนั้นมันจะต้องบางพื้นที่บางเขตหรือหลาย ๆ เขต มันควรจะต้องมีบ่อพักน้ำด้วยซ้ำไป โอเค เวลาสูบแล้วมันมีที่พัก เรื่องโทษนะอาจารย์ไอ้ภาพนี้มันท่วมอยู่นานไหม ก็ถึงเช้านะก็สาม แล้วมันจะ ซ ค่อยๆลดใช่ไหมฮะ ผมไม่รู้ตอนเช้ามันลดหรือยังแต่ว่า ภาพนี้เลยเหร ตอนนี้สภาก็ท่วม ไม่รู้อันนี้ไม่รู้แต่ว่าพื้นที่ทั้งหมดนี้เมื่อก่อนมันไม่เคยท่วมไงเพราะว่ามันกลางเมืองมันไม่ไกลจากวังสุโขทัยมันไม่เคยท่วม อ่ะโอเค ดูกันต่อไป ค่ะ อันนี้จะเปิดตัวจะมีจริง ๆ จัง ๆ อีกทีนึง เร็วๆนี้ค่ะ เร็ว ๆ นี้นะครับ เร็วๆนี้ค่ะ อาจารย์ศิโรจน์ ครับ มันเรื่องบอลหน่อย อาจารย์ ครับ ดูบอลใช่ไหม ดูครับดู ดูใช่ไหมครับ ดูอยากดูบอลโลก ยังไงบอลอยากดูใช่ไหม อยากดูดิครับแต่อยากดูแบบจ่ายตังค์เองนะถ้าเอาภาษีประชาชนมาจ่ายก็ไม่เอานะ อาจารย์คิดเห็นยังไง เห็นด้วยใช่ไหมฮะว่าไม่มันแพงขนาดนี้ไม่เอาไม่ไปต่อดีกว่า ไม่ซื้อพันกว่าล้าน ก็ ไม่ไหว ก็ผม แต่ตอนนี้เขาไป ว่า เจรจากันอยู่นี่เจรจากับฟีฟ่าอยู่ป่ะ ก็รัฐบาลอยากจะเจรจาก็เจรจาไปแต่ถ้าเกิดต้องจ่าย1,300 ล้านโดยเอาภาษีประชาชนมาจ่ายเนี่ยผมว่าไม่เป็นธรรมแล้วแหละเพราะ1,300 ล้านมันไม่น้อยนะมันทำอะไรให้คนได้เยอะ ดังนั้นผมว่าที่ผ่านมารัฐบาลทุกชุดในบ้านเราชอบใช้ฟุตบอลเนี่ยเป็นเครื่องมือในการหาเสียงนะครับแล้วเป็นมาตลอดในยุคลุงตู่เนี่ยเวลาคนประท้วงปุ๊บเนี่ยท่านก็ถ่ายทอดบอลยูโรหาเสียงแล้วเป็นอย่างนี้มาตลอดผมว่าวันนี้รัฐบาลเลิกใช้วิธีหาเสียงแบบนี้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดรัฐบาลอยากได้หน้าจากการถ่ายทอดฟุตบอลโลกถ้าอยากจะทำเนี่ย ครับ ก็ท่านเปิดทำเนียบเรียก CEO 30-40 บริษัทไปพบนี่ครับนายกอนุทินก็บอกเลยว่า CEO นะครับทั้งหลายเนี่ย30-40 คนเนี่ยขอบริษัทละ40 ล้านได้ไหมแต่อย่าเอาภาษีประชาชนนะแล้วบริษัท30 บริษัทที่เข้าทำเนียบเจอนายกเนี่ยลงขันคนละ40 ล้าน แค่นี้คนไทยได้ดูบอลแล้ว40 ล้านสำหรับเจ้าสัวเหล่านี้กระจอกมากครับดอกเบี้ยวันหนึ่งเกิน40 ล้านแล้วขอจากเจ้าสัวเลยแล้วขอแบบขอฟรีๆนะอย่ามีออปชั่นอะไรตอบแทนเขาเจ้าสัว30 คนเนี่ยควักคนละ40 ล้าน อย่ามีออปชั่นนะ อย่ามีออปชั่นอะไรตอบแทน สปอตโฆษณาต้องมีบ้างเปล่า ก็คุณอยากมีตัววิ่งก็แต่ว่าการตอบแทนเชิงนโยบายเนี่ยต้องไม่มี อ๋อโอเค 40 ล้านโอ้โหเจ้าสัวประเทศไทย ดอกเบี้ยวันหนึ่งมากกว่า 40 ล้านเยอะ งั้นผมถามอาจารย์ศิโรจน์อาจารย์คิดว่าเราจะได้ดูไหมอย่างไม่นานนะอันนั้นเดี๋ยวผมถามความคิดเห็นของดร.มาริกาก่อนเกี่ยวกับเรื่องตรงนี้ เห็นด้วยไหมฮะว่าถ้ารัฐต้องจ่าย1,000 กว่าล้านไม่จ่ายแล้วไม่เป็นไรไม่ต้องดูแล้วก็ให้เจ้าสัวมาช่วย กรณีเจ้าสัวเนี่ยถ้าเกิดมันเกิดขึ้นได้เนี่ยมันไม่ถึงจุดนี้หรอก การกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ยพยายามเต็มที่ที่สุดแล้วรวมทั้งกระทรวงการกีฬาเนี่ยพอมันถึงจุดมันระดมลักษณะที่อาจารย์พูดถึงเนี่ยไม่ได้ เพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็จะเอาสปอนเซอร์ ต่างฝ่ายต่างก็จะเป็นต่างฝ่ายก็ต้องเป็นจริง ๆ ตัวเขาเรียกว่าเจ้าภาพในการที่จะต้องจัดการเรื่องนี้คือการกีฬา ปกติแล้วเราจะเห็นผู้ว่าการกีฬาเนี่ยแอคทีฟเรื่องนี้เสมอแต่พอเป็นรัฐบาลชุดนี้ดิฉันก็ตกใจว่าทำไมเจ้าภาพจึงกลายเป็นว่ารัฐบาลมาตั้งป้อมในการที่จะเอางบนะคะกลางเอางบของประชาชนเอาภาษีประชาชนจะไปจ่าย แต่พอโดนต้านณเวลานี้เนี่ยสคบคือรัฐมนตรีประจำสำนักคุณสุภมาศเนี่ยปฏิเสธแล้วว่าไม่ซื้อเพราะฉะนั้นก็น่าจะจบตรงที่ว่าปฏิเสธแล้วว่าไม่ซื้อ งั้นดร.มาริกาคิดว่าเราจะได้ดูไหมบอลโลก ดิฉันคิดว่าเราคงได้ดูจากช่องทางอื่นแต่ไม่ใช่ช่องทางนี้ โอเคอาจารย์ศิโรจน์คิดว่าจะดูไหม ผมคิดว่าคุณอนุทินคงหาทางให้ได้ดู แต่ผมรู้แกใช้วิธีไหนไม่ดูนายกเสนานายกคนนี้ไม่ชอบเสนา คนหนึงบอกไม่ได้ดูคนหนึงบอกได้ดูนะฮะเราก็รอติดตามว่าจะได้ดู ครับ หรือไม่ได้ดูนะครับแต่เวลาตอนนี้เราพอสมควรแล้วเนาะหอมปากหอมคอนะครับชิวๆอาจารย์ศิโรจน์ต้องมุกก่อน ไม่ใช่ ฮะ แหมโยนเชียร์อ่ะ 17:19 นาทีแล้วท่านผู้ชมจะต้องไปกินข้าวแรงแล้วค่ะ ถ้าไม่ใช่นั่งอยู่ตรงนี้นะอยู่ยาวนะ ฝนตกแล้วฝนตกแล้วเดี๋ยวน้องกลับบ้านยาก ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามนะฮะขอบคุณแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านนะครับโอเคไหมจบนะครบถ้วนสมบูรณ์นะ คือเธอเชื่อไหมว่าฉันจะไม่ได้ไปไหนเลยนะ ฉันจะอยู่ตึกนี้ต่อในตรงนั้นเดี๋ยวฉันลงไปกินส้มตำแล้วฉันอยู่ต่อเพราะว่าเดี๋ยวฉันมีรายการแฉอีก โอเค แต่ฉันต้องไปที่อื่น แต่เธอจะกินส้มตำกับฉันก็ได้ ไม่ นะ ได้
ขอบคุณนะฮะดร.มาริกาครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ข ข อ อ บบ คุ คุณ ณ ครับ ผู้ชมสำหรับการติดตามนะครับพบกันใหม่ครับนี่คือตัวไปถึงลาไปก่อนครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะขอบคุณ